หากคนที่ควรปกป้องประชาชนกลับกลายเป็นคนที่ล่าเหยื่อเสียเอง คดีอาชญากรรมคดีหนึ่งในอินเดียเคยสร้างความสั่นสะเทือนให้กับทั้งประเทศไม่ใช่แค่เพราะความโหดเหี้ยมของคนร้ายแต่เพราะคนร้ายคนนั้นคือชายที่สวมเครื่องแบบตำรวจยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดังวันนี้เราจะพาคุณไปเปิดคดีของอุเมช เรดดี้ชายที่ใช้ความไว้วางใจของผู้คนเป็นอาวุธและใช้เครื่องแบบตำรวจเป็นเกราะกำบังก่อนที่ความจริงอันน่าสะพรึงจะค่อยๆเปิดเผยว่าเขาไม่ใช่ผู้พิทักษ์กฎหมายแต่คือฆาตกรต่อเนื่องที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบตำรวจอุเมช เรดดี้เกิดเมื่อปี 1969 เขตจิตราธุราคา รัฐกรณาตกะ ประเทศอินเดีย และครอบครัวของอุเมชเป็นเกษตรกรที่มีฐานะปานกลาง เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมชนบท และเขาได้เรียนจนจบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดช่วงวัยเด็ก อุเมชเริ่มแสดงพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อย เช่นหนังสือ ปากกา หรือดินสอจากเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนพอเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเขาเริ่มขโมยผลผลิตทางการเกษตรไปจนถึงแพะและแกะของชาวบ้านแล้วนำไปขายเพื่อที่จะได้หาเงินได้เร็วๆนิสัยการขโมยของเขาเริ่มถูกชาวบ้านตราหน้าว่าเป็นหัวขโมยประจำถิ่นเมื่อถูกจับได้มากขึ้นเขาเลือกที่จะหนีออกจากหมู่บ้านทันทีก่อนจะตัดสินใจแสวงหาความก้าวหน้าในสายงานราชการเพื่อความมั่นคงของชีวิตในช่วงปี 1994 เขาได้พยายามจะยกระดับฐานะของตนเองโดยการสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ในกองกำลังตำรวจสำรองกลางหรือหน่วย CRPF และเขาถูกส่งไปประจำการในพื้นที่ห่างไกลถึงรัฐชัมมูและรัฐแคชเมียร์แต่พฤติกรรมที่เป็นอันตรายของเขายังคงอยู่เขาถูกจับได้ในขณะที่กำลังพยายามล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวของผู้บังคับการหน่วยในระหว่างที่เขาได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่เป็นคนรักษาความปลอดภัยเฝ้าบ้านพักส่วนตัวเหตุการณ์นี้ทำให้อุเมชตัดสินใจหลบหนีออกจากหน่วยแล้วกลับมายังบ้านเกิดในรัฐกรณาตกะโดยอาศัยจังหวะความวุ่นวายเขาใช้ช่วงเวลาที่ไม่มีใครตามตัวเจอในการปลอมแปลงเอกสารและปกปิดประวัติอาชญากรรมเดิมเพื่อเข้าสู่ระบบราชการอีกครั้งโดยอาศัยช่องโหว่ของฐานข้อมูลตำรวจในขณะที่ยังไม่มีการเชื่อมโยงกันทั่วประเทศในปี 1996 อุเมชได้สมัครเป็นตำรวจหน่วยอาวุธประจำเขตหรือ DARและด้วยทักษะที่มีติดตัวมาทำให้เขาได้รับคัดเลือกให้เข้าบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตจิตราธุราคาหลังจากเริ่มทำงานได้ไม่นานอุเมชก็เริ่มแสดงความรุนแรงออกมาให้เห็นโดยการมีเรื่องทะเลาะวิวาทบนท้องถนนโดยเขาทำร้ายร่างกายคู่กรณีอย่างรุนแรงจนมีการแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจในพื้นที่จิตราธุราคาแต่สารวัตรที่ควบคุมดูแลกลับเพิกเฉยต่อการรายงานพฤติกรรมที่รุนแรงนี้โดยมองว่าเป็นเพียงการกระทบกระทั่งกันทั่วไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังหนุ่มทำให้อุเมชยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ตามปกติความประมาทของระบบนี้ทำให้เขาเริ่มใช้เวลาในขณะออกตรวจพื้นที่เพื่อสังเกตการตามหมู่บ้านการเป็นส่วนหนึ่งของหน่วย DARทำให้อุเมชต้องเข้ารับการฝึกฝนทางร่างกายและยุทธวิธีของตำรวจตามมาตรฐานอย่างเข้มงวดเขาผ่านการฝึกระเบียบวินัยการใช้อาวุธปืนและการใช้กระบองเพื่อควบคุมฝูงชนนอกจากภารกิจบังคับเขายังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความคล่องตัวส่งผลให้เขามีสมรรถภาพทางกายที่เหนือกว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปในรุ่นเดียวกันความแข็งแกร่งนี้ประกอบกับเครื่องแบบตำรวจที่เขาสวมใส่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเชื่อใจให้กับชาวบ้านในท้องถิ่นเมื่อเขาเดินทางไปยังหมู่บ้านหรือพื้นที่ห่างไกลชาวบ้านมักจะให้ความเคารพและไม่ตั้งข้อสงสัยต่อการปรากฏตัวของเขาสถานะของเจ้าหน้าที่รัฐทำให้เขาสามารถเข้าถึงพื้นที่ส่วนบุคคลได้โดยอ้างว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนและตรวจตราความเรียบร้อยอุเมชเริ่มใช้อำนาจในทางที่ผิดโดยการเข้าใกล้เป้าหมายที่เป็นหญิงสาวเขาเริ่มจากการขโมยสิ่งของไปจนถึงการสะกดรอยตามคนที่เขาสนใจโดยมักจะใช้ข้ออ้างเรื่องการสืบสวนคดีโจรกรรมหรือการตรวจสอบความปลอดภัยตามบ้านเรือนเพื่อเข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงที่อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพังในช่วงกลางวัน
เขาใช้ความรู้เกี่ยวกับผังเมืองและเส้นทางลาดตระเวนในการสังเกตการกิจวัตรประจำวันของเหยื่ออย่างละเอียด โดยเฉพาะบ้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวหรือมีรั้วรอบขอบชิดยากต่อการมองเห็นจากภายนอกการปรากฏตัวในชุดเครื่องแบบทำให้เหยื่อไม่ได้ระแวงสงสัยและยอมเปิดประตูให้เขาเข้าไปในบ้านพฤติกรรมของเขาเริ่มทวีความรุนแรงจากการแอบมองขยับเข้าสู่การเผชิญหน้าในระยะประชิดมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่หน่วยงานต้นสังกัดยังคงไม่ทราบถึงแผนร้ายที่เขากำลังเตรียมการไว้ภายใต้ภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตลอดช่วงเดือนตุลาคมปี 1996 อูเมชเริ่มขยายขอบเขตการสำรวจพื้นที่ไปยังเขตชานเมืองที่กำลังก่อสร้างและมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนักเขาใช้บัตรประจำตัวตำรวจเพื่อผ่านด่านตรวจหรือเข้าตรวจสอบสถานที่ต่างๆอย่างตามใจชอบทำให้เขาระบุตำแหน่งของบ้านเป้าหมายได้หลายที่เขาเริ่มจดบันทึกและจดจำเวลาที่เหยื่ออาศัยอยู่คนเดียวความมั่นใจในอำนาจทำให้เขาเริ่มกล้าที่จะเรียกถามชื่อและข้อมูลส่วนตัวจากหญิงสาวที่เดินอยู่ริมทางโดยไม่มีเหตุอันควรพฤติกรรมคุกคามเหล่านี้ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนภายใต้หน้าที่การงานที่ดูปกติในสายตาของสาธารณชนจนกระทั่งความหลงไหลและการสะสมความต้องการของเขามาถึงจุดที่การขโมยสิ่งของและการสะกดรอยตามไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้อีกต่อไปพฤติกรรมความผิดปกติของอูเมชเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อเขาเริ่มแอบขโมยชุดชั้นในสตรีที่ตากไว้ตามหลังบ้านเรือนเพื่อนนำมาเก็บสะสมไว้เป็นสมบัติส่วนตัวจนกระทั่งในเดือนพฤศจิกายนปี 1996 เมื่ออูเมชพยายามเข้าประชิดตัวพัลลวีนักเรียนสาวมัธยมปลายรายหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินทางกลับบ้านตามลำพังในเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยวเขาอาศัยเงามืดของพุ่มไม้ข้างทางในการดักซุ่มรอจนกระทั่งสบโอกาสจึงพุ่งเข้าฉุดกระชากตัวพัลลวีเพื่อหวังจะทำไม่ดีไม่ร้ายแต่ว่าเธอคนนี้ไม่ได้ยอมสยบต่อความกลัวเธอตัดสินใจคว้าหินที่อยู่ใกล้ตัวฟาดเข้าที่ใบหน้าของอูเมชอย่างสุดแรงจนเขาได้รับบาดเจ็บและเสียหลักชั่วขณะทำให้เขาต้องถอยร่นออกมาพัลลวีจึงรีบวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในทันทีอูเมชที่กำลังบาดเจ็บและเกรงว่าเสียงตะโกนจะเรียกผู้คนมาล้อมจับเขาจึงรีบหลบหนีหายไปในความมืดแต่ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้กลับทำให้เขาเปลี่ยนวิธีการลงมือให้เด็ดขาดและรุนแรงขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดวันที่ 4 ธันวาคม ปี 1996 อูเมชเขาเฝ้าสังเกตการบ้านพักหลังหนึ่งจนมั่นใจว่าหญิงสาวที่เป็นเป้าหมายอาศัยอยู่เพียงลำพังกีตาเป็นลูกสาวคนขายนมในย่านนั้นและอูเมชตัดสินใจบุกรุกเข้าไปในบ้านพักในช่วงเวลาที่คนในชุมชนกำลังยุ่งอยู่กับภารกิจประจำวันเขาพยายามใช้พละกำลังเข้าจัดการกับเหยื่อเพื่อหวังจะล่วงละเมิดทางเพศแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้เนื่องจากหญิงสาวรายนี้มีสติและตัดสินใจต่อสู้ขัดขืนเธอใช้แรงทั้งหมดที่มีในการผลักเขาออกแต่ถึงอย่างนั้นอูเมชก็ใช้แรงที่มีมากกว่ากดเธอไว้จนล่วงละเมิดเธอได้สำเร็จหลังจากนั้นอูเมชจึงหลบหนีออกจากพื้นที่ไปทันทีโดยไม่ได้ลงมือฆ่าเหยื่อรายนี้เหตุการณ์นี้ถูกแจ้งไปยังสถานีตำรวจท้องที่โดยมีการระบุลักษณะของคนร้ายว่าเป็นชายรูปร่างกำยำมีท่าทางและลักษณะการแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่รัฐความมั่นใจหลังจากลงมือสำเร็จในครั้งแรกนำไปสู่ความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1996 เมื่อเขาได้เลือกเป้าหมายใหม่คือหญิงสาวชื่อรูปาอูเมชรอจังหวะที่ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วพังประตูเข้าไปเผชิญหน้ากับเธอทันทีเขาไม่เปิดโอกาสให้เหยื่อได้ตั้งตัวหรือร้องขอความช่วยเหลือโดยเขาจะใช้กำลังบังคับและล่วงละเมิดทางเพศเธออย่างทารุณภายในบ้านของเธอเองรูปาต่อสู้ขัดขืนจึงทำให้อูเมชตัดสินใจใช้ความรุนแรงขั้นเด็ดขาดโดยการลงมือฆ่าเธอทิ้งเพื่อปิดปากและทำลายพยานหลักฐานที่จะโยงมาถึงตัวเขาได้สภาพศพของรูปาที่ถูกพบในเวลาต่อมาแสดงให้เห็นถึงร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักด้วยของแข็งและการถูกบีบคอจนเสียชีวิตนอกจากนี้อูเมชยังได้ทำการรื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านและจงใจขโมยเอาเครื่องประดับมีค่ารวมถึงสิ่งของส่วนตัวชิ้นเล็กๆของเธอติดมือไปด้วย
การเสียชีวิตของรูปากลายเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญครั้งแรกในพื้นที่ที่เริ่มแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการฆ่าที่แฝงไปด้วยความต้องการทางเพศและการชิงทรัพย์ในคราวเดียวกัน ภายหลังการฆาตกรรมรูปา อูเมสใช้ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมด้านนิติวิทยาศาสตร์และการรักษาสถานที่เกิดเหตุมาปรับใช้ในการอำพรางความผิดของตนเอง เขาพยายามลบรอยนิ้วมือในจุดสำคัญและจัดระเบียบข้าวของรอบตัวเหยื่อเพื่อสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนเป็นการบุกรุกของหัวขโมยทั่วไปก่อนที่จะหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างใจเย็นเพื่อกลับไปรายงานตัวเข้าปฏิบัติหน้าที่ในหน่วย DAR ตามตารางเวลาปกติอูเมสสามารถรักษาระเบียบวินัยที่เคร่งครัดต่อหน้าเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาได้อย่างแนบเนียนจนไม่มีใครสงสัยในพฤติกรรมของเขาและอูเมสจะซ่อนความลับวิปริตไว้ด้วยการสะสมชุดชั้นในของผู้หญิงไว้เป็นที่ระลึกที่ขโมยมาจากเหยื่อรายแรกไว้ภายในบ้านพักตำรวจของเขาฝ่ายสืบสวนของตำรวจท้องถิ่นในเขตจิตราธุรคาเริ่มรวบรวมเบาะแสจากคดีทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนร้ายพยานหลายปากในพื้นที่เกิดเหตุให้การตรงกันว่าเห็นชายที่มีรูปร่างกำยำผิวสีเข้มและมักจะสวมเสื้อผ้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อยคล้ายเครื่องแบบตำรวจหรือชุดเจ้าหน้าที่รัฐเดินปะปนอยู่ในชุมชนก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายข้อมูลดังกล่าวทำให้หัวหน้าทีมสืบสวนเริ่มพุ่งเป้าไปที่กลุ่มบุคคลในหน่วยงานความมั่นคงหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติงานอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงมีการเริ่มตรวจสอบบันทึกการเข้าออกเวรและประวัติการลางานของเจ้าหน้าที่ในหน่วยตำรวจสำรองรัฐที่ประจำการอยู่ในละแวกนั้นเนื่องจากสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมรูปาอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ใช้เดินทางผ่านเป็นประจำข้อมูลพยานหลักฐานจากเหยื่อที่รอดชีวิตในเดือนพฤศจิกายนถูกนำมาเปรียบเทียบกับหลักฐานที่พบในบ้านของรูปาทำให้วงของผู้ต้องสงสัยเริ่มบีบแคบลงมาที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีลักษณะตรงตามคำให้การของพยานโดยตำรวจเริ่มประสานงานกับหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อคัดกรองรายชื่อผู้ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นชายลึกลับในเครื่องแบบที่ชาวบ้านกำลังหวาดผวาการสืบสวนขยายผลจากการรวบรวมพยานวัตถุในที่เกิดเหตุเริ่มทำให้ตำรวจพบความผิดปกติเกี่ยวกับร่องรอยการต่อสู้ที่ไม่สอดคล้องกับหัวขโมยทั่วไปเนื่องจากคนร้ายมีความเข้าใจในจุดอ่อนของร่างกายมนุษย์และรู้วิธีการเข้าถึงตัวเหยื่ออย่างรวดเร็วโดยไม่ทิ้งรอยนิ้วมือไว้ในจุดที่มองเห็นได้ง่ายชาวบ้านในเขตจิตราธุรคาเริ่มมีการจัดตั้งเวรยามและบอกต่อข้อมูลเกี่ยวกับชายในชุดกึ่งราชการที่มักจะทำทีเป็นมาตรวจสอบความเรียบร้อยตามบ้านเรือนในกลางวันความกดดันจากการทำงานของตำรวจท้องถิ่นทำให้เกิดการประสานงานข้ามหน่วยงานเพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของเจ้าหน้าที่ระดับล่างในหน่วย DAR ทั้งหมดอูเมสที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติและเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวของฝ่ายสืบสวนที่เข้มงวดมากขึ้นแต่เขาก็ยังคงมั่นใจในสถานะของตนเองและย่ามใจไม่ได้ทำลายสิ่งของที่ยังคงถูกซุกซ่อนอยู่ในบ้านพักของเขาระหว่างนั้นการรวบรวมข้อมูลจากพยานที่เห็นใบหน้าของคนร้ายในเหตุการณ์แรกเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่การทำภาพสเก็ตช์เบื้องต้นเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนวันที่ 26 มกราคม ปี 1997 ที่เมืองจิตราธุรคารัฐกรณาตกะบรรยากาศการเฉลิมฉลองวันสาธารณรัฐเต็มไปด้วยความคึกคักอูเมชซึ่งในขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วย DAR ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในกองกำลังเกียรติยศเพื่อร่วมเดินสวนสนามในพิธีการสำคัญการปรากฏตัวในที่สาธารณะครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นความภาคภูมิใจในอาชีพตำรวจของเขาแต่มันกลับกลายเป็นกับดักที่เขาสร้างขึ้นเพื่อทำลายตัวเองโดยไม่รู้ตัว
ท่ามกลางฝูงชนที่เบียดเสียดกันอยู่ริมขอบสนามเพื่อชมการเดินสวนสนาม มีหญิงสาวมัธยมปลายรายหนึ่งซึ่งเป็นเหยื่อที่รอดจากการถูกอูเมชพยายามล่วงละเมิดทางเพศในเขตนิคม KEB เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 1996 เธอยืนปะปนอยู่กับครอบครัวเพื่อรอชมพิธีการในครั้งนี้ด้วยในขณะที่แถวตำรวจกำลังเดินขบวนผ่านหน้าเธอไปเธอก็ได้เห็นใบหน้าของอูเมชอย่างชัดเจนเธอจำแววตาและลักษณะท่าทางของชายที่เคยบุกจู่โจมเธอในมุมมืดได้ทันทีเมื่อเธอแน่ใจว่าชายคนนี้คืออาชญากรที่เธอเคยใช้ก้อนหินขว้างใส่เพื่อเอาชีวิตรอดเธอรีบเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณนั้นและแจ้งข้อมูลด้วยอาการสั่นว่าหนึ่งในตำรวจที่เดินสวนสนามอยู่บนลานพิธีคือคนที่พยายามข่มขืนเธอข้อมูลนี้ถูกแจ้งไปยังนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ควบคุมงานอย่างรวดเร็วจึงนำไปสู่การสั่งการให้จับตาดูพฤติกรรมของอูเมชตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในงานพิธีเพื่อเตรียมการเข้าควบคุมตัวอย่างเงียบเชียบที่สุดทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจในขบวนพาเหรดผู้บังคับบัญชาได้เรียกตัวอูเมชและนำตัวเขาไปที่สถานีตำรวจเพื่อทำการสอบสวนเบื้องต้นในตอนแรกเขายังคงให้การปฏิเสธและพยายามใช้สถานะเจ้าหน้าที่ตำรวจปกป้องตนเองแต่เมื่อตำรวจฝ่ายสืบสวนนำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักของเขาภายในแฟลตตำรวจและล็อกเกอร์เก็บของส่วนตัวในหน่วย DAR หลักฐานที่ถูกซุกซ่อนอยู่ก็ถูกเปิดโปงออกมาเจ้าหน้าที่พบถุงกระสอบและกระเป๋าหลายใบในนั้นเต็มไปด้วยชุดชั้นในผู้หญิงจำนวนมากที่เขาแอบขโมยมาจากราวตากผ้าตามบ้านเรือนรวมถึงที่ขโมยมาจากเหยื่อที่เขาฆ่านอกจากนี้ยังพบเครื่องประดับบางส่วนที่ถูกรายงานว่าสูญหายไปจากคดีฆาตกรรมของรูปาในเดือนธันวาคมปี 1996 ตำรวจจึงได้นำชี้ตัวบุคคลโดยนำเหยื่อรายอื่นๆที่เคยถูกทำร้ายในพื้นที่ใกล้เคียงมาตรวจสอบซึ่งเหยื่อหลายรายสามารถชี้ตัวยืนยันได้อย่างแม่นยำว่าอูเมชคือชายที่บุกเข้าไปในบ้านและใช้กำลังทำร้ายพวกเธอผลจากการชี้ตัวและหลักฐานที่พบที่พักทำให้อูเมชถูกสั่งพักราชการทันทีโดยไม่มีกำหนดและถูกปลดออกจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วย DAR อย่างเป็นทางการในเวลาต่อมาเขาถูกตั้งข้อหาหนักหลายคดีทั้งข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำเราและถูกสงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในเขตจิตราธุรคาเขาถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำเพื่อรอการพิจารณาคดีในชั้นศาลการจับกุมครั้งนี้กลายเป็นข่าวอื้อฉาวที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วรัฐกรณาตกะเนื่องจากผู้ต้องหาเป็นตำรวจที่ใช้เครื่องแบบราชการในการพรางตัวข้อมูลส่วนตัวและพฤติกรรมวิปริตของเขาเริ่มถูกสื่อมวลชนนำมาตีแผ่ทำให้ประชาชนเริ่มหวาดระแวงเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบอย่างไรก็ตามปลายเดือนมกราคมปี 1997 อูเมชยังคงถูกจองจำอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์โดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเริ่มขยายผลการสืบสวนไปยังคดีค้างเก่าอื่นๆที่เขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกระบวนการทางกฎหมายในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 1997 ดำเนินไปอย่างรัดกุมหลังจากที่ชื่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างอูเมชกลายเป็นจำเลยในคดีอาญาร้ายแรงทีมสืบสวนจากกองปราบปรามได้เข้ามาเก็บข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อเชื่อมโยงหลักฐานนี้จากที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมของรูปาเข้ากับของกลางที่ยึดได้จากล็อกเกอร์ของเขาแม้ในเบื้องต้นเขาจะยังไม่ยอมรับสารภาพในคดีฆาตกรรมและทำให้สถานะของเขาในการเป็นตำรวจสิ้นสุดลงอย่างถาวรเขาถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำท้องถิ่นการจองจำครั้งนี้ถูกบันทึกว่าเป็นจุดต่ำสุดในชีวิตการเป็นเจ้าหน้าที่ของเขาโดยพนักงานสอบสวนได้เตรียมส่งเรื่องเพื่อย้ายตัวเขาไปยังเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงสุดในเขตใกล้เคียงเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี 1997 ศาลมีคำสั่งให้โอนย้ายตัวอูเมชไปคุมขังที่เรือนจำกลางเบลลารีเพื่อรอการขึ้นศาลพิจารณาคดีในวันที่ต้องทำการเคลื่อนย้ายตัวเขารถขนส่งนักโทษของกรมตำรวจเกิดขัดข้องไม่สามารถใช้งานได้ทำให้เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเปลี่ยนแผนมาใช้รถบัสประจำทางสาธารณะของรัฐในการเดินทางแทนโดยมีตำรวจอาสาและตำรวจชั้นผู้น้อยจำนวนหนึ่งเป็นผู้ควบคุมตัวอูเมชถูกใส่กุญแจมือและอยู่ในท่าทางที่สงบและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเขาถูกจัดให้นั่งที่นั่งแถวหลังสุดใกล้กับหน้าต่าง
ในขณะที่รถบัสเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานีขนส่งเขตจิตราธุรคามุ่งหน้าสู่เรือนจำเบลลารีอูเมชที่รู้เส้นทางและวิธีการทำงานของตำรวจเป็นอย่างดีได้เริ่มสังเกตจุดอ่อนรอบตัวและช่องว่างระหว่างที่รถจอดตามจุดพักรถต่างๆเพื่อเตรียมการสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเคลื่อนย้ายตัวอูเมชจากเรือนจำในจิตราธุรคาไปยังเรือนจำกลางเบลลารีและแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อรถควบคุมผู้ต้องหาหยุดพักบริเวณพื้นที่รกร้างริมทางในเขตชัลลาเคเรอูเมชก็อาศัยจังหวะที่ขบวนรถหยุดนิ่งแจ้งกับกลุ่มตำรวจที่ควบคุมตัวมาว่าต้องการทำธุระส่วนตัวข้างทางด้วยความที่เขาเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กองกำลังสำรองกลางมาก่อนทำให้การระแวดระวังของตำรวจลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากมองว่าเป็นคนในเครื่องแบบเก่าเหมือนกันเขาอาศัยความเชี่ยวชาญและทำการบิดข้อมือจนหลุดจากกุญแจมือที่ถูกล็อกไว้ไม่แน่นหนาพอก่อนจะรีบพุ่งตัวและหลบหนีออกจากกลุ่มเจ้าหน้าที่หายเข้าไปในพงหญ้าที่รกทึบอย่างรวดเร็วกลุ่มตำรวจพยายามตะโกนสั่งให้หยุดและวิ่งไล่ตามเข้าไปในพื้นที่ป่าทันทีแต่เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นทางลาดชันและบรรยากาศค่อนข้างมืดทำให้เจ้าหน้าที่คลาดสายตาจากเขาไปในที่สุดการหลบหนีในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตื่นตระหนกของชุดคุ้มกันที่ไม่คิดว่าผู้ต้องหาที่ดูสงบเสงี่ยมจะกล้าลงมือเช่นนี้ทันทีที่อูเมชหลุดพ้นจากเขตจิตราธุรคาเขาก็ตัดขาดการติดต่อกับครอบครัวและเพื่อนร่วมงานทั้งหมดเพื่อเริ่มต้นแผนการหลบหนีอย่างเป็นระบบเขาละทิ้งที่พักเดิมและมุ่งหน้าออกจากพื้นที่ที่เขามีชื่อเสียงในทางลบเพื่อไปกบดานยังที่ห่างไกลโดยใช้ความรู้จากเป็นอดีตตำรวจในการอำพรางร่องรอยการเดินทางอูเมชเริ่มใช้ชื่อปลอมหลายชื่อเช่นเวงกเทสและราเมชเพื่อใช้ลงทะเบียนเช่าที่พักและใช้ในการสมัครงานชั่วคราวตามเมืองต่างๆหลังจากหลบหนีออกมาได้สักพักเขาเริ่มต้นการล่าเหยื่อครั้งใหม่ในเขตบังกะลอเหนือโดยพุ่งเป้าไปที่บ้านพักของข้าราชการระดับสูงที่มีระบบการรักษาความปลอดภัยไม่เข้มงวดนักเขาเลือกเฝ้าสังเกตการบ้านของเจ้าหน้าที่สัมภากรรายหนึ่งในย่านสัญชัยนครอย่างใจเย็นเป็นเวลาหลายวันจนสามารถระบุตารางการใช้ชีวิตของคนในบ้านได้อย่างแม่นยำในช่วงเช้าหลังจากสามีออกไปทำงานในบ้านพักก็จะเหลือเพียงภรรยาที่อาศัยอยู่ลำพังจนกระทั่งในช่วงบ่ายซึ่งเป็นช่วงที่แดดร้อนจัดและผู้คนมักพักผ่อนอยู่ในบ้านเขาตัดสินใจเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านและทำทีเป็นคนแปลกหน้าที่เดินทางไกลเพื่อมาขอน้ำดื่มจากเจ้าของบ้านเมื่อหญิงรายนั้นหลงเชื่อและเปิดประตูเพื่อจะหยิบน้ำให้อูเมสอาศัยจังหวะที่เธอหันหลังเดินกลับไปในครัวบุกจู่โจมเข้าไปด้านในทันทีเขาใช้มีดพกสั้นที่เตรียมมาข่มขู่เธอเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือก่อนจะบังคับและผลักเหยื่อเข้าไปในห้องนอนอย่างรวดเร็วเมื่อเข้าไปในห้องนอนอูเมสใช้ความแข็งแรงบังคับข่มเหงเหยื่อจนสามารถลงมือข่มขืนเธอได้สำเร็จหลังจากสนองความต้องการทางเพศเสร็จสิ้นเขาไม่ปล่อยให้เธอมีชีวิตรอดเพื่อเป็นพยานอูเมสจึงหยิบผ้าของเหยื่อที่วางอยู่ใกล้เคียงขึ้นมาม้วนเป็นเกลียวเชือกจากนั้นเขาพันมันรอบลำคอของเธอและออกแรงดึงอย่างสุดกำลังจนเหยื่อขาดใจตายคาเตียงนอนในที่สุดหลังจากมั่นใจว่าเธอเสียชีวิตแล้วเขาเริ่มทำการรื้อค้นลิ้นชักและตู้เก็บของภายในบ้านเพื่อหาของมีค่าต่างๆเขากลับเลือกหยิบไปเพียงเครื่องประดับทองคำและเงินสดจำนวนไม่มากนักซึ่งเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีเพื่อจัดฉากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงคดีชิงทรัพย์ทั่วไปที่ลงเอยด้วยการฆาตกรรมไม่ใช่การวางแผนล่าเหยื่อของอาชญากรต่อเนื่องที่มีพฤติกรรมเฉพาะเจาะจงเมื่อจัดการอำพรางเจตนาหลักเสร็จสิ้นแล้วก็หลบหนีออกทางประตูด้านหลังบ้านไปในทันทีหลังจากก่อเหตุในย่านสัญชัยนครได้ไม่กี่วันอูเมชก็ตระหนักได้ว่าที่เขตบังกะลอนั้นเสี่ยงเกินไปสำหรับเขาจึงตัดสินใจเดินทางข้ามรัฐโดยการโดยสารรถไฟเพื่อหลีกเลี่ยงจุดตรวจตั้งด่านมุ่งหน้าสู่รัฐกุชราตซึ่งตำรวจท้องที่ยังไม่มีข้อมูลประวัติอาชญากรรมของเขาในช่วงเดือนเมษายนปี 1997 เขามุ่งหน้าไปที่เมืองอาเมดาบัดรัฐกุชราตโดยอาศัยจังหวะในช่วงพักเที่ยงที่ผู้คนมักพักผ่อนอยู่ภายในอาคารอูเมชจึงลอบเข้าไปในบ้านของหญิงสาวรายหนึ่งที่อยู่ตามลำพังและพุ่งเข้าจู่โจมเธออย่างรวดเร็วเขาใช้มือบีบคอเหยื่ออย่างรุนแรงจนกระทั่งเธอหมดสติไปกับพื้น
จากนั้นเขาจึงลงมือข่มขืนในขณะที่เหยื่ออยู่ในสภาวะไร้สติและไร้ทางสู้พฤติกรรมนี้ไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่รายเดียวอูเมชได้เดินทางไปต่อยังเมืองบาโรดาหรือที่รู้จักกันในชื่อวโทธระที่นั่นเขาลงมือข่มขืนและฆ่าหญิงสาวอีก2 รายในลักษณะเดียวกันโดยเน้นการทำให้เหยื่อสลบก่อนที่จะลงมือก่ออาชญากรรมทางเพศซึ่งเป็นวิธีการที่เขาเริ่มนำมาใช้เพื่อลดความเสี่ยงในการต่อสู้ขัดขืนในขณะที่ลงมือในการก่อเหตุที่รัฐคุชราชอูเมสเริ่มทิ้งลายเซ็นทางอาชญากรรมที่ชัดเจนและน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นโดยหลังจากการฆ่าข่มขืนเสร็จสิ้นเขาจะทำการขโมยชุดชั้นในของเหยื่อไปเพื่อเก็บสะสมไว้เป็นของที่ระลึกส่วนตัวซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความหมกมุ่นทางเพศที่รุนแรงนอกจากชุดชั้นในแล้วเขายังได้ถอดเครื่องประดับทองคำทั้งหมดออกจากร่างกายของเหยื่อไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอแหวนหรือตุ้มหูเพื่อนำไปขายให้กับร้านรับซื้อทองในพื้นที่ต่างๆสำหรับใช้เป็นเงินทุนในการเดินทางและใช้ชีวิตหลบหนีการจับกุมความล้มเหลวในการประสานงานระหว่างตำรวจในเมืองอาเมดาบัดและบาโรดาทำให้คดีเหล่านี้ยังไม่ถูกเชื่อมโยงเข้าหากันในตอนแรกส่งผลให้เขายิ่งมีความมั่นใจและย่ามใจมากขึ้นว่าสามารถรอดพ้นจากการจับกุมไปได้เรื่อยๆโดยไม่มีใครสามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ในดินแดนที่ห่างไกลในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 1997 ข้อมูลการสืบสวนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อตำรวจรัฐคุชราชเริ่มพบความผิดปกติของคดีฆาตกรรมและข่มขืนที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจึงได้มีการประสานข้อมูลกับตำรวจรัฐกรณาตกะเพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรที่กำลังหลบหนีไปข้อมูลจากพยานในพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ระบุพฤติกรรมของคนร้ายได้ว่ามีความหมกมุ่นกับเสื้อผ้าผู้หญิงอย่างผิดปกติและมีพฤติกรรมเข้าข่ายอาชญากรโรคจิตที่มีความรุนแรงสูงตำรวจจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถจัดทำภาพสเก็ตช์ใบหน้าของคนร้ายรายนี้ขึ้นมาได้โดยภาพดังกล่าวเริ่มปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและตามสถานีตำรวจต่างๆในชื่อราเมชซึ่งเป็นชื่อปลอมที่เขาใช้แอบอ้างกับคนรอบข้างในช่วงเวลาที่หลบหนีการประกาศสืบหาตัวและการตั้งค่าหัวในครั้งนี้ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลอันตรายที่สังคมต้องเฝ้าระวังการติดตามตัวอูเมชในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากเขาเปลี่ยนชื่อและที่อยู่บ่อยครั้งเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจในรัฐกรณาตกะเริ่มตรวจสอบคดีครั้งเก่าที่ยังปิดไม่ได้ในเขตใกล้เคียงและพบว่ามีรายงานการขโมยเสื้อผ้าผู้หญิงเกิดขึ้นบ่อยครั้งในย่านที่เขาเคยปรากฏตัวข้อมูลเหล่านี้ถูกรวบรวมเข้าด้วยกันเพื่อวิเคราะห์หารัศมีการก่อเหตุที่แน่ชัดของเขาเจ้าหน้าที่สายสืบเริ่มลงพื้นที่ในย่านพีนยาหลังจากได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีชายแปลกหน้าที่มีรูปพรรณสันฐานคล้ายกับภาพสเก็ตช์มาเช่าที่พักอยู่แต่การเข้าถึงตัวเขานั้นทำได้ยากเพราะอูเมชมักจะไม่อยู่ที่พักในช่วงกลางวันและมักจะเดินทางตลอดเวลาโดยใช้จักรยานหรือการเดินเท้าผ่านตรอกซอกซอยที่ซับซ้อนของย่านอุตสาหกรรมความกดดันเริ่มก่อตัวขึ้นภายในทีมสืบสวนเมื่อพวกเขาทราบดีว่าทุกนาทีที่ฆาตกรรายนี้ลอยนวลอยู่หมายถึงความเสี่ยงที่หญิงสาวอาจตกเป็นเหยื่อรายต่อไปได้ทุกเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1997 อูเมชเริ่มออกตระเวนตามอาคารเช่าและบ้านพักคนงานในช่วงเช้ามืดและช่วงค่ำเพื่อขโมยชุดชั้นในผู้หญิงที่ตากไว้ตามระเบียงหรือราวตากผ้าหน้าบ้านพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆในจุดเดิมๆสร้างความเดือดร้อนและความหวาดระแวงให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากจนมีการรวมกลุ่มกันของอาสาสมัครในชุมชนเพื่อเฝ้าสังเกตโจรขโมยผ้าตากที่มักจะเลือกขโมยเฉพาะเสื้อชั้นในผู้หญิงเท่านั้นวันหนึ่งขณะที่อูเมชกำลังเดินเข้าไปในพื้นที่สวนบุคคลและกำลังจะขโมยชุดชั้นในผู้หญิงที่อยู่ตรงราวตากผ้ากลุ่มชาวบ้านที่ซุ่มรออยู่รอบบริเวณนั้นก็ได้กรูเข้าปิดล้อมและจับตัวเขาไว้ได้อูเมชพยายามขัดขืนและดิ้นรนเพื่อหลบหนีแต่ถูกควบคุมตัวไว้ด้วยฝูงชนจำนวนมากก่อนที่จะถูกนำตัวส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เพื่อดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ตามกฎหมายในการสอบสวนเบื้องต้นอูเมชพยายามอำพรางตัวตนที่แท้จริงโดยแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาชื่อราเมชทำงานรับจ้างทั่วไปในย่านนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวเขาไปตรวจสอบห้องเช่าขนาดเล็กที่ใช้เป็นที่พักชั่วคราวเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินที่ถูกขโมยมา
เมื่อเข้าไปในห้องพักตำรวจก็พบกับกระสอบขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงเมื่อทำการเปิดออกพบว่าภายในบรรจุชุดชั้นในผู้หญิงหลากสีสันจำนวนหลาย10ชิ้นที่ถูกยัดรวมกันไว้ซึ่งเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงการก่อเหตุอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้ในระหว่างการตรวจค้นร่างกายอูเมชเจ้าหน้าที่ได้สั่งให้เขาถอดชุดที่เขาสวมใส่ออกซึ่งอูเมชมักจะแต่งกายด้วยชุดที่ดูคล้ายเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแต่พอถอดเสื้อผ้าออกตำรวจถึงกับต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าอูเมชสวมใส่กางเกงในและเสื้อชั้นในสำหรับสตรีไว้ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศที่ชัดเจนอูเมชถูกส่งตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจไมโครเลย์เอาท์เพื่อหาความเชื่อมโยงกับคดีโจรกรรมทรัพย์สินอื่นๆในเขตบังกะลอใต้ในระหว่างที่กำลังรอการบันทึกถ้อยคำอูเมชได้วางแผนหลบหนีด้วยวิธีเดิมที่เคยทำสำเร็จมาแล้วด้วยการขออนุญาตเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมตัวเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัวเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้มงวดในการเฝ้าระวังที่บริเวณหน้าห้องน้ำอูเมชก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่และความรวดเร็วในการวิ่งหนีออกไปยังถนนใหญ่ที่มีผู้คนสัญจรอย่างหนาแน่นและหายตัวไปในฝูงชนอย่างรวดเร็วหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบลายนิ้วมือและข้อมูลประวัติอาชญากรจากกองบังคับการตำรวจนครบาลบังกะลอจนในที่สุดได้รับรายงานยืนยันว่าผู้ต้องหาที่หนีไปได้นั้นไม่ใช่ราเมชแต่คืออูเมชเรดดี้อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจกองหนุนที่กำลังหลบหนีการควบคุมตัวระหว่างการนำส่งไปยังเรือนจำเบลลารีในคดีฆาตกรรมและข่มขืนต่อเนื่องเมื่อหลายเดือนก่อนซึ่งถือเป็นอาชญากรที่ทางการกำลังตามหาตัวอย่างเร่งด่วนที่สุดผลจากการหลบหนีซ้ำซ้อนของอูเมชทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความหละหลวมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมากต่อมาพ่อของอูเมชได้ยื่นคำร้องต่อศาลสูงเพื่อเรียกร้องให้กรมตำรวจแสดงตัวลูกชายที่หายไปโดยอ้างว่าลูกชายถูกจับกุมและหายสาบสูญไปในการควบคุมตัวของรัฐส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ2 นายที่มีส่วนรับผิดชอบในการเฝ้ายามวันเกิดเหตุถูกสั่งพักงานทันทีฐานประมาทเลินเล่อปล่อยให้ผู้ต้องหาอันตรายหลุดรอดไปได้กองบังคับการตำรวจรัฐกรณาตกะจึงได้ออกประกาศจับทั่วประเทศและตั้งค่าหัวในการจับอูเมชเรดดี้พร้อมทั้งออกคำเตือนภัยอย่างเป็นทางการในเขตบังกะลอและพื้นที่ใกล้เคียงโดยระบุว่าเป็นบุคคลอันตรายที่มีรสนิยมทางเพศที่เบี่ยงเบนและเขามีความรู้ด้านยุทธวิธีตำรวจเป็นอย่างดีเจ้าหน้าที่ได้กระจายรูปพรรณสันฐานไปยังสถานีรถไฟและจุดพักรถทุกแห่งเพื่อปิดล้อมเส้นทางการหลบหนีขณะที่ความหวาดกลัวเริ่มแผ่ขยายไปสู่หญิงสาวในย่านพีนยาและพื้นที่รอบๆที่ทราบข่าวการกลับมาปรากฏตัวของฆาตกรการสืบสวนในพื้นที่ย่านพีนยาและเขตใกล้เคียงทวีความเข้มข้นขึ้นหลังจากตำรวจได้รับข้อมูลว่าอูเมชยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่บังกะลอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบตามโรงแรมราคาถูกและบ้านพักที่รับคนงานเข้าพักโดยไม่ตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดเพื่อหาเบาะแสการกบดานใหม่ของเขาในขณะเดียวกันฝ่ายสืบสวนได้ทำการสอบปากคำพยานที่เคยเห็นพฤติกรรมของอูเมชในช่วงที่เขาขโมยชุดชั้นในเพื่อรวบรวมพฤติการและลักษณะการเลือกเหยื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแม้จะมีการตั้งจุดตรวจและเพิ่มกำลังสายตรวจในย่านพีนยาแต่อูเมชกลับใช้ทักษะการหลบหนีที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยเป็นตำรวจชั้นประทวนในการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่รัฐโดยเลือกใช้เส้นทางตามตรอกซอกซอยที่ซับซ้อนและหลบซ่อนตัวในอาคารร้างในช่วงกลางวันก่อนจะออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งในช่วงกลางคืนที่เอื้ออำนวยต่อการก่อเหตุและหลบหนีเช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 1998 ในเขตอุตสาหกรรมพีนยาเมืองบังกะลออูเมชได้ซุ่มสังเกตการบ้านพักหลังหนึ่งเขาเฝ้ารอจนกระทั่งเห็นสามีของเธอออกไปทำงานที่โรงงานตามปกติเมื่อแน่ใจว่าภายในบ้านเหลือเพียงหญิงสาวและเด็กอูเมชเดินตรงไปยังประตูบ้านของจายะศรีมราดิสุบบายาหญิงวัย 37 ปีซึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการดูแลงานบ้านและดูแลลูกชายอูเมชจึงอาศัยจังหวะที่ประตูไม่ได้ล็อกสนิทบุกจู่โจมเข้าไปด้านในทันทีเขาใช้กำลังเข้าประชิดตัวจายะศรีอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้เธอมีโอกาสส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านในระแวกนั้นและเขาบังคับให้จายะศรีเข้าไปในห้องนอนขณะที่ลูกชายของเธอที่กำลังเล่นอยู่ใกล้ๆตกใจกลัวจนรีบหาที่กำบังซ่อนตัวอยู่ภายในห้องนั้นด้วยความหวาดกลัวอูเมชลงมือล่วงละเมิดทางเพศจายะศรีหลังจากสนองความต้องการของตนเองเสร็จสิ้น
เขาก็ใช้ผ้ารัดเข้าที่ลำคอของจายะศรีและเธอพยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดแต่ไม่สามารถต้านทานพละกำลังของอุเมชได้จนกระทั่งร่างของเธอแน่นนิ่งและเสียชีวิตในที่สุดเมื่อเห็นว่าเหยื่อเสียชีวิตแล้วอุเมชก็เริ่มรื้อค้นหาทรัพย์สินในทันทีเขาเอื้อมมือไปปลดสร้อยคอทองคำออกจากคอของจายะศรีพร้อมกับถอดต่างหูทองคำและเครื่องประดับอื่นๆจากร่างกายของเธอในขณะที่อุเมชกำลังจะก้าวออกประตูห้องเพื่อหลบหนีออกจากบ้านเขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลูกชายของจายะศรีที่เพิ่งเดินออกมาจากที่ซ่อนอุเมชไม่ได้ลงมือสังหารลูกชายของเธอแต่เขากลับจ้องมองศพตาเด็กชายอยู่ครู่หนึ่งด้วยแววตาที่เรียบเฉยก่อนจะรีบเดินผ่านไปทางประตูหน้าบ้านและหนีออกไปทางถนนใหญ่ของเขตพีนยาอย่างรวดเร็วการตัดสินใจปล่อยพยานเพียงคนเดียวไว้ทำให้เด็กชายจดจำเขาได้อย่างละเอียดทั้งโครงหน้าทรงเหลี่ยมเส้นผมที่ตัดสั้นแบบเจ้าหน้าที่และที่สำคัญที่สุดคือท่าทางการเดินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวข้อมูลเชิงลึกชิ้นนี้กลายเป็นรายละเอียดสำคัญที่เด็กชายบันทึกไว้ในความจำขณะมองตามแผ่นหลังของฆาตกรที่หายลับไปในฝูงชนในช่วงค่ำของวันเดียวกันซับใบยาผู้เป็นสามีกลับมาถึงบ้านและต้องเผชิญกับภาพที่สะเทือนใจเมื่อพบร่างไร้วิญญาณของจายะศรีนอนอยู่บนพื้นห้องนอนโดยมีลูกชายยืนตัวสั่นด้วยอาการหวาดกลัวอยู่ข้างศพของแม่และตำรวจจากสถานีพีนยารีบเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในทันทีและเจ้าหน้าที่ได้พบร่องรอยการต่อสู้รวมถึงหลักฐานบางส่วนที่คนร้ายทิ้งไว้ความโหดเหี้ยมของคดีที่เกิดขึ้นต่อหน้าลูกชายทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงสั่งยกระดับการสืบสวนคดีนี้เป็นกรณีพิเศษทันทีพนักงานสอบสวนใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสอบปากคำลูกชายของจายะศรีจนสามารถรวบรวมรายละเอียดวาดภาพใบหน้าคนร้ายภาพสเก็ตนี้การสืบสวนพุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้ใช้แรงงานและผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าระแวกเขตพีนยาที่หายตัวไปหลังเกิดเหตุการกระจายภาพคนร้ายไปยังสถานีตำรวจต่างๆทั่วเมืองบังกะลอเริ่มต้นขึ้นในวันถัดมาพร้อมกับการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุอย่างละเอียดทั้งรอยนิ้วมือแฝงและลักษณะการรัดคอที่เป็นเอกลักษณ์ตำรวจเริ่มตั้งข้อสังเกตถึงความชำนาญในการเข้าถึงตัวเหยื่อและการควบคุมสถานการณ์ของคนร้ายว่าอาจมีพื้นฐานการฝึกฝนด้านยุทธวิธีมาก่อนแต่เบาะแสที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นคำยืนยันจากลูกชายของจายะศรีที่ย้ำถึงใบหน้าและท่าเดินของชายที่พรากชีวิตแม่ของเขาไปวันที่ 2 มีนาคมปี 1998 ความมั่นใจจากการหลบหนีการจับกุมทำให้พฤติกรรมของอุเมชมีความรุนแรงและเปิดเผยมากขึ้นเขาตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งโดยมุ่งเป้าไปที่หญิงสาวที่เขาเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอดเวลาเมื่อสบโอกาสที่คนในบ้านไม่อยู่เขาจึงเข้าไปในบ้านและเข้าจู่โจมเหยื่อในทันทีเพื่อหวังจะข่มขืนแต่สิ่งที่อุเมชไม่ได้คาดคิดคือหญิงสาวรายนี้ได้รวบรวมความกล้าและตะโกนร้องเสียงดังเพื่อขอความช่วยเหลือเสียงตะโกนนั้นดังก้องไปถึงหูของเพื่อนบ้านในระแวกที่อยู่อาศัยทำให้ชาวบ้านที่กำลังพักผ่อนและทำกิจวัตรประจำวันพากันวิ่งกรูกันมายังต้นเสียงเมื่อพบว่ามีชายแปลกหน้าท่าทางพิรุษพยายามจะทำร้ายคนในบ้านกลุ่มชาวบ้านจำนวนมากจึงรีบกระจายตัวปิดล้อมประตูทางเข้าและหน้าต่างทุกบานของบ้านหลังดังกล่าวไว้อย่างแน่นหนาทำให้อุเมชจนมุมในที่สุดและไม่สามารถหลบหนีออกไปทางชั้นล่างได้ตามที่ตั้งใจไว้เมื่อเห็นว่าทางออกด้านล่างถูกปิดล้อมด้วยฝูงชนที่กำลังโกรธแค้นอุเมชจึงรีบหนีขึ้นไปยังชั้นบนของระเบียงเขาชะโงกหน้าลงมามองดูสถานการณ์และพบว่าไม่มีทางเดินเชื่อมไปยังอาคารอื่นที่จะใช้หลบหนีได้เลยในจังหวะที่เสียงฝีเท้าของกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเริ่มพังประตูระเบียงเข้ามาอุเมชตัดสินใจกระโดดลงมาเพื่อเสี่ยงดวงในการหนีเอาตัวรอดจากการถูกรุมประชาทัณฑ์ร่างของเขากระแทกเข้ากับพื้นคอนกรีตด้านล่างแรงกระแทกจากการตกจากที่สูงส่งผลให้กระดูกบริเวณข้อเท้าแพลงอุเมชนอนกองอยู่กับพื้นถนนในสภาพที่ร่างกายไม่สามารถลุกขึ้นยืนหรือวิ่งหนีต่อไปเหมือนทุกครั้งทำให้ฆาตกรต่อเนื่องผู้ช่ำชองในการหลบหนีต้องติดกับดักอยู่ณจุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านต่างพากันกรูกันเข้าไปควบคุมตัวอุเมชที่พยายามจะใช้มือตะเกียกตะกายคลานหนีไปตามพื้นถนน ความโกรธแค้นสะสมจากข่าวอาชญากรรมในพื้นที่ทำให้นำไปสู่การรุมประชาทัณฑ์อุเมชถูกทุบตีด้วยไม้และก้อนหินซ้ำตามร่างกายที่บาดเจ็บอยู่แล้วในขณะที่สถานการณ์กำลังจะเริ่มบานปลายเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยสารวัตรเนียมโกดาซึ่งลาดตระเวนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงและได้รับแจ้งเหตุจึงรีบเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุสารวัตรเนียมโกดาสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมฝูงชนออกมาเพื่อรักษาสภาพของคนร้ายไว้สอบสวนต่อเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการฝ่าวงล้อมชาวบ้านเพื่อหามร่างของอุเมชที่อยู่ในสภาพกระดูกหักหลายแห่งขึ้นรถควบคุมตัวออกจากพื้นที่ในทันทีหลังจากถูกนำตัวมายังที่ปลอดภัยแล้วอุเมชยังคงพยายามรักษาความลับด้วยการโกหกสารวัตรเนียมโกดาว่าเขาชื่อราเมชและอ้างว่าเป็นเพียงคนเร่ร่อนที่พลัดหลงเข้ามาเพื่อหวังจะปกปิดประวัติการหลบหนีจากสถานีตำรวจไมโครเลเยอร์และคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เขาเคยก่อไว้ อย่างไรก็ตามสารวัตรเนียมโกดาที่ติดตามคดีอาชญากรรมในบังกะลออย่างใกล้ชิดเริ่มจดจำใบหน้าของเขาจากรูปพรรณสันฐานในประกาศจับที่ติดไว้ตามสถานีตำรวจต่างๆเมื่อทำการตรวจสอบรอยสักและตำหนิสำคัญตามร่างกายก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าชายคนนี้คืออุเมช เรดดี้ฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจทั้งรัฐกำลังตามหาตัวอยู่เนื่องจากสภาพร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสจากการรุมประชาทัณฑ์อุเมชจึงถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลภายใต้การดูแลของทีมแพทย์อย่างเร่งด่วนโดยตำรวจได้จัดวางกำลังเจ้าหน้าที่ติดอาวุธเฝ้าหน้าห้องผู้ป่วยและใส่กุญแจมือเขาไว้กับเตียงอย่างแน่นหนาตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้เขาสร้างสถานการณ์หลบหนีได้อีกเป็นครั้งที่ 3ในระหว่างที่รอการรักษาตัวให้ดีขึ้นพอที่จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนอย่างเป็นทางการและอุเมชกำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยอาการกระดูกสันหลังหักที่เสียหายหนักจนต้องใส่เครื่องพยุงคอและหลังไว้ตลอดเวลาขณะที่ฝ่ายสืบสวนเริ่มรวบรวมหลักฐานจากเสื้อผ้าและสิ่งของที่เขาพกติดตัวมาในวันที่ถูกจับเพื่อนำไปเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมของจยศรีที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเพียงไม่กี่วันเจ้าหน้าที่ได้บันทึกคำสารภาพของอุเมชถึงวิธีการคัดเลือกเหยื่อรวมทั้งเรื่องการจัดการกับเสื้อผ้าชุดชั้นในของเหยื่อที่เขาขโมยมาและเอกสารเหล่านี้ระบุถึงความผิดพลาดของตำรวจในพื้นที่ต่างๆที่ปล่อยให้เขาหลุดรอดไปได้หลายครั้งเมื่อเห็นว่าร่างกายของอุเมชพร้อมสำหรับการย้ายตัวแล้วศาลจึงออกคำสั่งให้ย้ายเขาจากโรงพยาบาลไปยังเรือนจำกลางปารัปปนาอักรหาราเพื่อคุมขังระหว่างรอการพิจารณาคดีโดยมีการสั่งเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เป็นพิเศษเพราะว่าเขามีประวัติการหลบหนีที่โชคโชนในอดีตทำให้ทางการไม่ไว้วางใจในการดูแลแบบปกติอีกต่อไปในช่วงปี 1999 อูเมช เรดดี้ถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีจิตราธุรคาเพื่อเดินทางไปขึ้นศาลที่ฮิเรเครูระหว่างการเดินทางบนรถควบคุมตัวอูเมชแซงทำตัวสงบนิ่งและว่าง่ายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มกันลดความระมัดระวังลงเมื่อรถวิ่งมาถึงจุดที่ปลอดคนและมีสภาพภูมิประเทศเป็นป่าทึบตามข้างทางเขาได้ร้องขออนุญาตเพื่อลงไปปัสสาวะทำธุระส่วนตัวเหมือนครั้งก่อนๆที่เขาเคยทำมาเจ้าหน้าที่ตัดสินใจหยุดรถและปล่อยให้เขาลงไปในพื้นที่ที่มีพุ่มไม้หนาทึบหลังจากนั้นอูเมชจึงอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่ยืนคุมอยู่ห่างๆทำการปลดกุญแจมือและใช้ความรวดเร็ววิ่งหนีหายเข้าไปในป่าข้างทางทันทีความมืดและสภาพพื้นที่ป่ารกทึบเป็นอุปสรรคทำให้การติดตามตัวในระยะประชิดเป็นไปได้ยากจากนั้นกลุ่มตำรวจที่ควบคุมตัวต้องรีบรายงานเหตุการณ์ด่วนไปยังส่วนกลางถึงการหลบหนีที่เกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากการหลบหนีครั้งที่ 3เพียงไม่กี่ชั่วโมงสารวัตรเนียมโกดาได้รับแจ้งเหตุและเป็นผู้นำทีมในการติดตามตัวอูเมชกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดเขาเริ่มวางแผนการค้นหาด้วยการสั่งตั้งจุดตรวจบนถนนทุกสายที่เชื่อมต่อระหว่างฮิเรเครูและพื้นที่ใกล้เคียงทีมตำรวจหลายสิบนายจากหลายหน่วยงานถูกระดมมาช่วยกันและแบ่งทีมออกเป็นชุดเพื่อเดินเท้าเข้าสำรวจพื้นที่ป่าในเขตกานากิราซึ่งคาดว่าเป็นเส้นทางที่เขาใช้เป็นแหล่งกบดานข่าวการแหกคุกครั้งที่ 3ของฆาตกรรายนี้แพร่สะพัดไปถึงหูของชาวบ้านในพื้นที่อย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดความตื่นตระหนกและหวาดกลัวไปทั่วชุมชนบริเวณรอบๆป่า
ชาวบ้านต่างพากันปิดบ้านอย่างมิดชิดตั้งแต่ก่อนอาทิตย์ตกดินและคอยสอดส่องคนแปลกหน้าที่อาจแฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านขณะที่ตำรวจต้องเผชิญกับอุปสรรคเรื่องสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าลาดชันและพื้นที่มืดสนิทอูเมชหลบหนีออกจากในพื้นที่ป่าได้สำเร็จพยายามเดินทางให้ห่างจากจุดเดิมให้มากที่สุดเพื่อเลี่ยงการถูกล้อมจับเขาเดินทางลัดเลาะไปตามแนวป่าและทุ่งนาจนข้ามเขตเข้าสู่ชิกขะบัลลาปูระด้วยสภาพร่างกายที่อิดโรยและขาดแคลนเสบียงเพื่อความรวดเร็วในการเคลื่อนที่เขาจึงตัดสินใจขโมยจักรยานของชาวบ้านรายหนึ่งที่จอดทิ้งไว้หน้ากระท่อมและปั่นมุ่งหน้าเข้าสู่เขตที่มีประชากรหนาแน่นแผนการของเขาคือการแทรกซึมไปกับฝูงชนในย่านที่คนพลุกพล่านเพื่อหาโอกาสขโมยเงินและเสื้อผ้าใหม่สำหรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้ต่างจากเดิมอย่างไรก็ตามพฤติกรรมที่ดูหวาดระแวงและการปั่นจักรยานด้วยความเร่งรีบผิดสังเกตทำให้เริ่มเป็นที่สนใจของคนในพื้นที่ที่ได้รับการแจ้งเตือนจากทางการผ่านวิทยุชุมชนและประกาศเสียงตามสายตลอดทั้งวันทำให้การแฝงตัวของเขาไม่ราบรื่นอย่างที่คิดไว้ในวันต่อมาอูเมชปรากฏตัวที่ตลาดสดกลางเมืองชิกขะบัลลาปุระเพื่อหาอาหารและน้ำประทังชีวิตชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่จดจำลักษณะรูปพรรณสันฐานของเขาได้จากใบประกาศจับที่ตำรวจนำมาติดไว้ได้แจ้งเบาะแสไปยังเจ้าหน้าที่ที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในบริเวณนั้นเมื่อทีมของสารวัตรเนียมโกดาได้รับพิกัดที่แน่นอนจึงบุกเข้าปิดล้อมทางเข้าออกตลาดทุกด้านทันทีอูเมชพยายามจะทิ้งจักรยานแล้ววิ่งหนีฝ่าวงล้อมอีกครั้งแต่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่เตรียมการมาอย่างดีจึงสามารถเข้าถึงตัวและกดเขาลงกับพื้นท่ามกลางสายตาของประชาชนที่มุงดูตำรวจทำการล็อกกุญแจมือและใส่กุญแจเท้าอย่างแน่นหนาทันทีเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกก่อนจะคุมตัวกลับมาสอบสวนที่สถานีตำรวจท้องถิ่นและเตรียมการเคลื่อนย้ายกลับไปยังเรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงสุดอูเมชถูกนำตัวมายันสถานีตำรวจเพื่อทำการสอบสวนเบื้องต้นท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดเขายังคงวางท่าทีนิ่งเฉยและให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าตนเองถูกกลั่นแกล้งจากอดีตเพื่อนร่วมอาชีพตำรวจเนื่องจากเขามีประวัติถูกให้ออกจากราชการอูเมสพยายามเบี่ยงเบนประเด็นว่าหลักฐานชุดชั้นในที่พบนั้นเป็นการจัดฉากของเจ้าหน้าที่แต่สารวัตรเนียมโกดาได้นำข้อมูลจากคำให้การของลูกชายของจายศรีซึ่งเป็นพยานเพียงคนเดียวที่เห็นใบหน้าฆาตกรอย่างชัดเจนในวันเกิดเหตุมากดดันในการซักถามอูเมสยังคงให้การด้วยน้ำเสียงราบเรียบและมีความเย็นชาเหมือนเดิมในระหว่างการเผชิญหน้ากับทีมสอบสวนเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีเยี่ยมแม้จะถูกต้อนด้วยพยานหลักฐานสำคัญเมื่อเสร็จสิ้นการสอบสวนเบื้องต้นที่ชิกกะบัลลาปุระตำรวจตัดสินใจส่งตัวอูเมสกลับไปยังเมืองบังกาลอเพื่อดำเนินคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอย่างเป็นทางการเมื่อเดินทางถึงเมืองบังกาลอเขาถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางบังกาลอภายใต้การเฝ้าระวังระดับสูงสุดในขณะเดียวกันข่าวการจับกุมเริ่มถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนและหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่างกว้างขวางโดยสื่อเริ่มตั้งฉายาให้เขาว่าฆาตกรชุดชั้นในความจริงที่ว่าผู้ก่อเหตุสะเทือนขวัญคือคนในเครื่องแบบที่มีความรู้ด้านยุทธวิธีตำรวจยิ่งสร้างความหวาดวิตกแก่สังคมและทำให้คดีนี้กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งรัฐกรณาตกะในช่วงปลายปี 1999 สารวัตรเนียมโกดาและทีมสืบสวนเริ่มรวบรวมพยานวัตถุที่ตรวจพบเพื่อส่งตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะการตรวจสอบความเชื่อมโยงของอาวุธมีดกับบาดแผลที่พบในตัวเหยื่อรายก่อนๆการจับกุมครั้งนี้ถือเป็นการสิ้นสุดการหลบหนีที่ยาวนานของเขาในรอบปีแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์ความผิดในชั้นศาลที่ซับซ้อนเนื่องจากอูเมชรู้ช่องโหว่ของกฎหมายเป็นอย่างดีจากการที่เขาเคยอยู่ในสายงานยุติธรรมมาก่อนทำให้ตำรวจต้องเตรียมสำนวนคดีอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้เขาสามารถหลุดรอดไปได้อีกหลังจากผ่านไปเกือบ3 ปีในเรือนจำที่เงียบสงบกระบวนการยุติธรรมของรัฐกรณาตกะต้องเผชิญกับความอัปยศอีกครั้งในวันที่3 มีนาคมปี 2002 เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมตัวได้รับคำสั่งให้นำตัวอูเมสเดินทางออกจากเรือนจำเบลลารีเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองบังกาลอเพื่อขึ้นศาลโดยใช้รถบัสโดยสารสาธารณะเป็นพาหนะในการเคลื่อนย้ายในระหว่างการเดินทางที่ยาวนานอูเมส
เริ่มใช้ทักษะการโน้มน้าวใจและสร้างความคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คุมตัวมาอย่างแยบยลเขาไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนหรือก้าวร้าวแต่กลับใช้เงินที่แอบซ่อนไว้เสนอให้เจ้าหน้าที่เพื่อแลกกับการได้กินเหล้ารำและไก่ทอดรสจัดจ้านระหว่างทางเพื่อแก้เบื่อความหละหลวมของเจ้าหน้าที่เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อแอลกอฮอล์เข้าปากพวกเขาเริ่มมองว่าอูเมสเป็นเพียงนักโทษที่เชื่องและไม่มีพิษมีภัยจนถึงขั้นยอมไขกุญแจมือออกเพื่อให้เขาสามารถนั่งกินอาหารและดื่มเหล้ารำร่วมกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้บนเบาะรถบัสโดยสารเมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงกลางดึกขณะที่รถบัสแล่นอยู่บนถนนสายหลักรถได้จอดพักชั่วคราวใกล้กับทางแยกฮิริยูซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแสงไฟริมทางน้อยและล้อมรอบไปด้วยป่าอ้อยที่กว้างใหญ่อูเมชจึงอาศัยจังหวะที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมึนเมาอย่างหนักจากฤทธิ์เหล้าและเริ่มไม่สนใจในการทำหน้าที่อูเมชจึงใช้อุบายเดิมแจ้งความประสงค์ว่าเขาต้องการลงจากรถเพื่อไปปัสสาวะข้างทางเจ้าหน้าที่ที่ขาดสติสัมปชัญญะปล่อยให้เขาเดินลงรถไปเพียงลำพังโดยไม่มีการติดตามหรือใส่กุญแจมือควบคุมไว้ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นถนนเขาก็วิ่งหลบหนีไปในทันทีและวิ่งเข้าไปหลบซ่อนในไร่อ้อยที่สูงท่วมหัวซึ่งแผ่ขยายอยู่สองข้างทางความหนาทึบของต้นอ้อยช่วยเป็นเกราะกำบังชั้นดีในการหลบซ่อนตัวกว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะรู้ตัวว่าอูเมชหายไปนานผิดปกติและกว่าจะเริ่มกระจายกำลังออกตามหาเขาก็ใช้ความชำนาญในพื้นที่รกร้างและหายลับไปในความมืดเรียบร้อยแล้วทิ้งให้เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับความผิดพลาดร้ายแรงที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของตนเองข่าวการหลบหนีครั้งที่ 4 ของอูเมชแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นหัวข้อข่าวใหญ่ในโทรทัศน์ทุกสถานีทั่วรัฐกรณาตกะใบหน้าของเขาถูกนำมาเผยแพร่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อประกาศเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังชายอันตรายที่มีพฤติกรรมประทุษร้ายทางเพศและฆาตกรรมต่อเนื่องกระแสความหวาดกลัวเริ่มปกคลุมไปทั่วเขตชนบทเนื่องจากทุกคนรู้ดีว่าอูเมชมักจะลงมือก่อเหตุกับเหยื่อทันทีที่เขาได้รับอิสรภาพตำรวจต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสังคมและผู้บังคับบัญชาจึงมีการประกาศตั้งรางวัลนำจับเป็นเงินจำนวนที่สูงให้แก่ผู้ที่สามารถให้เบาะแสที่แม่นยำจนนำไปสู่การจับกุมตัวอูเมชได้อีกครั้งภาพถ่ายล่าสุดของเขาถูกนำไปติดประกาศตามสถานีขนส่งสถานีรถไฟและจุดตรวจทุกมุมเมืองเพื่อเป็นการบีบพื้นที่การเคลื่อนไหวและกระตุ้นให้พลเมืองดีช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสการปรากฏตัวของเขาในทุกพื้นที่ที่คาดว่าจะใช้เป็นที่กบดานในระหว่างการหลบหนีช่วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนปี 2002 อูเมชไม่ได้หยุดยั้งการก่อเหตุแต่กลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเพื่อความอยู่รอดและการสนองความต้องการส่วนตัวเขาเดินทางและหลบเลี่ยงการจับกุมไปยังเขตดาวันกะเรและฮับลีโดยอาศัยจังหวะที่ตำรวจกำลังระดมกำลังค้นหาในจุดเดิมแอบเข้าไปลงมือล่วงละเมิดหญิงสาวถึง 3 รายที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนอกจากการใช้ความรุนแรงเขายังขโมยโทรศัพท์มือถือและทรัพย์สินมีค่าของเหยื่อเพื่อใช้เป็นทุนในการเดินทางข้ามรัฐและดำรงชีวิตในป่าอูเมชตัดสินใจมุ่งหน้าขึ้นทางเหนือไปยังเมืองปูเน่ในรัฐมหาราชตระเพื่อสลัดการไล่ล่าของตำรวจในรัฐกรณาตกะเขาใช้วิธีปลอมตัวและสมัครเข้าทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมแห่งหนึ่งโดยอาศัยภาพลักษณ์ที่ดูขยันและสุภาพเป็นเกราะบังหน้าเพื่อซ่อนตัวจากสายตาของเจ้าหน้าที่ที่กำลังพลิกแผ่นดินหาตัวเขาการแฝงตัวเป็นพนักงานโรงแรมทำให้เขามีที่พักมีอาหารและสามารถเข้าถึงเหยื่อรายใหม่ๆได้โดยไม่มีใครสงสัยในตัวตนที่แท้จริงการสืบสวนหาตัวอูเมชเริ่มทวีความเข้มข้นขึ้นเมื่อหน่วยงาน CID เข้ามาประสานงานกับตำรวจท้องถิ่นเพื่อวิเคราะห์เส้นทางการเคลื่อนไหวหลังการหลบหนีที่แยกฮิริยูจากพฤติกรรมเดิมที่เขามักจะขโมยโทรศัพท์มือถือเพื่อนำไปขายหรือใช้ในการติดต่อสื่อสารจึงทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์ที่ถูกขโมยไปจากเหยื่อในฮับลีซึ่งมีการเปิดใช้งานในพื้นที่ต่างรัฐตำรวจซึ่งได้รับเบาะแสสำคัญว่ามีการพบเห็นชายที่มีรูปพรรณคล้ายกับอูเมชทำงานอยู่ในย่านธุรกิจของเมืองปูเน่ในรัฐมหาราชตระทำให้ทีมสืบสวนต้องวางแผนอย่างรัดกุมในการเข้าตรวจสอบพื้นที่
ความผิดพลาดจากการปล่อยให้เขาหนีไปได้ถึง 4 ครั้งทำให้การวางกำลังในครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยที่อาจนำไปสู่ความสูญเสียของเหยื่อรายถัดไปในพื้นที่ที่เขาใช้ซ่อนตัวได้อีกต่อไปวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2002 อูเมชลอบเดินทางกลับเข้าสู่เขตเมืองบังกาลออีกครั้งด้วยสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการหลบหนีมาเป็นเวลานาน เขาอาศัยการโบกรถบรรทุกส่งของจากพื้นที่รอยต่อระหว่างรัฐกรนาตกะและรัฐใกล้เคียงเพื่ออำพรางตัวจากด่านตรวจของตำรวจที่เข้มงวด เมื่อรถบรรทุกจอดส่งเขาในย่านเยชวันทปุระอูเมชก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟประจำย่านซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขามักใช้เป็นที่กบดานเขาจัดการนำกระเป๋าเดินทางสีเข้มที่บรรจุสิ่งของที่ขโมยมาได้ระหว่างทางไปฝากไว้ที่ห้องรับฝากของในช่วงเวลานั้นใบหน้าของเขาเริ่มมีหนวดเคราที่ยาวรุงรังเขาจึงตัดสินใจเดินเท้าออกมายังถนนสายรองใกล้กับวัดขยตรีซึ่งเป็นย่านที่ผู้คนเริ่มพลุกพล่านในช่วงเช้าอูเมชเดินไปที่ร้านตัดผมขนาดเล็กแห่งหนึ่งโดยหวังว่าการโกนหนวดและตัดผมจะช่วยเปลี่ยนรูปหน้าของเขาให้ต่างไปจากภาพสเก็ตชที่ถูกติดประกาศไปทั่วเมืองในขณะที่อูเมชกำลังเอนกายลงบนเก้าอี้ตัดผมเพื่อให้ช่างจัดการกับหนวดเคราอยู่นั้นคนขับรถตุ๊กๆที่จอดรอรับผู้โดยสารอยู่บริเวณนั้นบังเอิญกวาดสายตามาเห็นใบหน้าของลูกค้าที่เพิ่งเดินเข้าร้านไปคนขับรถตุ๊กๆชะงักไปครู่หนึ่งเพราะเขานึกถึงภาพใบหน้าของอาชญากรที่ถูกตั้งค่าหัวไว้สูงมากที่เพิ่งปรากฏในข่าวทางโทรทัศน์เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งมีการย้ำเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังชายที่ชอบสะกดรอยตามผู้หญิงและก่อคดีฆ่าข่มขืนเขาเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเมื่อสังเกตเห็นแววตาและลักษณะท่าทางที่ดูระแวดระวังของชายคนนั้นคนขับรถตุ๊กๆไม่รอช้าเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อพี่ชายของเขาที่เป็นคนขับรถตุ๊กๆเช่นกันและมีคนรู้จักอยู่ในแวดวงเจ้าหน้าที่เพื่อให้เร่งประสานกับสถานีตำรวจในพื้นที่เยชวันทปุระทันทีในระหว่างที่รอกำลังเสริมมาถึงคนขับรถตุ๊กๆพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดด้วยการยืนเช็ดทำความสะอาดรถของเขาแต่สายตายังคงลอบสังเกตที่ประตูร้านตัดผมตลอดเวลาเพื่อเฝ้าระวังไม่ให้อูเมชชำระเงินและเดินหายไปในกลุ่มฝูงชนก่อนที่ตำรวจจะเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุหลังจากตัดผมเสร็จอูเมชก็เดินออกจากร้านด้วยใบหน้าที่เกลี้ยงเกล่าและเขาก็มุ่งหน้ากลับไปทางรางรถไฟเพื่อเตรียมจะไปรับกระเป๋าเดินทางคืนแต่ว่าในวินาทีที่เขากำลังเข้าสู่ย่านชาริฟนาการถตำรวจหลายคันก็นำกำลังเข้าปิดล้อมเส้นทางเดินของเขาทันทีสารวัตรนาการาจาอูสพร้อมทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบบุกเข้าชาร์จตัวอูเมสอย่างรวดเร็วอูเมสพยายามขัดขืนอย่างสุดแรงและตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิดเขาแค่ทำงานก่อสร้างอยู่ในย่านนี้เขาพยายามใช้ทักษะการโกหกเพื่อหลอกล่อให้เจ้าหน้าที่สับสนแต่สารวัตรนาการาจาไม่ยอมปล่อยตัวและควบคุมตัวเขาไปที่ห้องรับฝากของในสถานีรถไฟเยชวันทปุระเพื่อเปิดกระเป๋าเดินทางที่เขาฝากไว้เมื่อเจ้าหน้าที่ให้เขาเปิดกระเป๋าออกมาและพบเอกสารบางอย่างพร้อมกับโทรศัพท์ที่เขาขโมยมาได้ก่อนหน้านี้อูเมชก็ถึงกับหน้าถอดสีและไม่สามารถโต้แย้งข้อมูลที่พิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงของเขาได้อีกต่อไปเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเขาไปยังสถานีตำรวจทันทีการจับกุมในครั้งนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่การควบคุมตัวแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจร่างกายของอูเมชอย่างละเอียดในห้องสืบสวนเพื่อหาอาวุธแฝงทว่าสิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นหลักฐานของพฤติกรรมวิปริตเมื่อพบว่าภายใต้เสื้อเชิ้ตและกางเกงขายาวที่ดูปกตินั้นอูเมสสวมใส่ชุดชั้นในผู้หญิงไว้ตลอดเวลาเมื่อเจ้าหน้าที่หรือขนสิ่งของในกระเป๋าเดินทางที่ยึดมาได้พวกเขาก็ต้องผงะเมื่อพบกองชุดชั้นในผู้หญิงที่ซุกซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งจากการนับรวมพบกางเกงในผู้หญิงถึง18คู่เสื้อชั้นในอีก10ตัวซึ่งทั้งหมดเป็นของที่เขาขโมยมาจากเหยื่อที่เขาเคยทำร้ายในช่วงที่หลบหนีอูเมสถูกนำตัวเข้าสู่ห้องขังของสถานีตำรวจเยชวันทปุระภายใต้การคุ้มกันที่แน่นหนาที่สุดมีการสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ถอดกุญแจมือออกและจัดกำลังพลยืนเฝ้าหน้าห้องขังตลอดเวลาการจับกุมในวันที่17พฤษภาคมปี 2002จึงถือเป็นจุดสิ้นสุดของอิสรภาพที่เขาใช้ไปกับการก่อคดีสะเทือนขวัญนับไม่ถ้วนทีมสืบสวนนำโดยสารวัตรนาการาจาอูสได้ระดมทีมผู้เชี่ยวชาญเพื่อรวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากที่เกิดเหตุหลายแห่งที่อูเมชเรดดี้ได้เคยก่อเหตุไว้
โดยเฉพาะในคดีฆาตกรรมจยศรีทีมงานได้นำคราบอสุจิและเศษผิวหนังที่เก็บกู้ได้จากร่างกายของเหยื่อและเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งไว้ส่งไปยังห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ระดับรัฐเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดและในที่สุดผลการทดสอบทางพันธุกรรมก็ยืนยันว่า DNA ของหลักฐานเหล่านั้นตรงกับตัวอย่างเลือดของอูเมชอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งถือเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกที่มัดตัวเขาในฐานะผู้ลงมือข่มขืนและฆ่าอย่างชัดเจนสารวัตรนาการจายังได้ประสานงานกับหน่วยงานนิติเวชในรัฐอื่นๆเพื่อนำข้อมูลเหล่านี้ไปเปรียบเทียบกับคดีที่ยังปิดไม่ลงจนพบความเชื่อมโยงของสารพันธุกรรมที่ปรากฏในที่เกิดเหตุอีกหลายแห่งในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ยังให้ความสำคัญกับหลักฐานทางกายภาพที่อูเมชทิ้งไว้ด้วยความประมาทโดยพบว่าที่บ้านของจยศรีมีขวดน้ำพลาสติกที่ถูกดื่มแล้วทิ้งไว้ในห้องครัวทีมพิสูจน์หลักฐานสามารถเก็บลายนิ้วมือแฝงที่ชัดเจนจากขวดน้ำและนำไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลลายนิ้วมือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อผลการตรวจสอบออกมาปรากฏว่าลายนิ้วมือดังกล่าวตรงกับอูเมชซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าเขาบุกรุกเข้าไปในบ้านและใช้เวลาอยู่ในที่เกิดเหตุก่อนที่จะลงมือสังหารเหยื่อข้อมูลชุดนี้ถูกนำมาหักล้างคำให้การที่เขามักจะอ้างว่าไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยเข้าไปในบ้านของเหยื่อรายใดเลยการรวบรวมลายนิ้วมือยังครอบคลุมไปถึงที่เกิดเหตุในคดีฆาตกรรมภรรยาเจ้าหน้าที่สรรพากรอีกด้วยซึ่งพบรอยนิ้วมือบนพื้นผิวตู้เสื้อผ้าที่ถูกรื้อค้นเพื่อชิงทรัพย์ทำให้หน่วย CAD สามารถสร้างความเชื่อมโยงของอาชญากรรมที่ครอบคลุมหลายพื้นที่ได้อย่างเป็นระบบและแน่นหนายิ่งขึ้นในช่วงกลางปี 2002 ตำรวจควบคุมตัวอูเมชออกเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพและจำลองเหตุการณ์จริงโดยเริ่มจากบ้านพักในย่านพีนยาอูเมชแสดงท่าทางวิธีการบุกรุกเข้าบ้านผ่านทางหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อกและการงัดประตูอย่างคล่องแคล่วเขาจำลองวิธีการเข้าหาเหยื่อจากทางด้านหลังและการใช้ผ้าที่เหยื่อสวมใส่อยู่มามัดมือมัดเท้าด้วยเงื่อนพิเศษที่เป็นลายเซ็นเฉพาะตัวที่พบในศพเหยื่อเกือบทุกรายเขาสาธิตขั้นตอนและการฆ่าด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาแม้ในจังหวะที่ต้องอธิบายถึงพฤติกรรมทางเพศกับร่างที่ไร้วิญญาณเขาก็ยังเล่ารายละเอียดราวกับเป็นเรื่องปกติธรรมดาการจำลองเหตุการณ์เหล่านี้ถูกบันทึกภาพและวิดีโอไว้เป็นหลักฐานสำคัญเพื่อแสดงให้ศาลเห็นถึงความเชี่ยวชาญและความตั้งใจในการก่อเหตุของจำเลยที่เตรียมการมาอย่างดีขั้นตอนสำคัญต่อมาคือการติดตามทวงคืนทรัพย์สินที่ถูกชิงไปอูเมชนำทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนไปยังหมู่บ้านซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเองเขาชี้จุดที่เขาแอบฝังของมีค่าไว้ในพื้นที่รกร้างและใต้ดินบริเวณรอบบ้านพักเพื่อทยอยนำไปขายตำรวจต้องใช้เครื่องขุดเจาะและกำลังพลในการขุดค้นจนพบเครื่องประดับทองคำสร้อยคอแหวนและนาฬิกาข้อมือจำนวนมากที่ถูกห่อด้วยผ้าเก่าๆของเหล่านี้ถูกนำมาให้ครอบครัวของเหยื่อรายต่างๆตรวจสอบและยืนยันตัวตนซึ่งส่วนใหญ่สามารถระบุได้อย่างแม่นยำว่าเป็นของที่หายไปในวันเกิดเหตุการพบทรัพย์สินเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าแรงจูงใจของเขาไม่ได้มีเพียงเรื่องความต้องการทางเพศที่ผิดปกติเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการจงใจชิงทรัพย์สินของเหยื่อซึ่งช่วยเพิ่มน้ำหนักให้ข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายและฆ่าผู้อื่นเพื่อชิงทรัพย์มีมูลความจริงที่ยากจะปฏิเสธได้ในชั้นศาลกระบวนการสืบสวนยังได้รวบรวมพยานบุคคลหลายสิบรายจากมากกว่า19คดีทั่วทั้ง3รัฐได้แก่กาฬนาตกะมหาราชตระและคุชราชหนึ่งในนั้นคือพยานปากสำคัญอย่างสุเรศลูกชายของจายศรีต้องขึ้นให้การในห้องพิจารณาคดีต่อหน้าอูเมชสุเรศเล่าเหตุการณ์ในวันที่เขาพบชายแปลกหน้าเดินสวนออกมาจากบ้านพร้อมรอยยิ้มที่น่าขนลุกซึ่งคำให้การนี้สอดคล้องกับพยานคนอื่นๆที่เคยเห็นเขาเดินวนเวียนอยู่รอบบ้านเหยื่อก่อนเกิดเหตุนอกจากนี้สัตยาวีลูคนขับรถตุ๊กๆที่สะกดรอยตามเขาไปยังร้านตัดผมในย่านเยชวันทปุระก็ได้ขึ้นให้การยืนยันถึงพฤติกรรมที่ดูมีพิรุธและการพยายามหลบหนีในวันที่ถูกจับกุมทีมกฎหมายของ CID ทำงานอย่างหนักในการประสานงานพยานที่รอดชีวิตจากต่างรัฐให้เดินทางมาให้การเพื่อให้ศาลเห็นภาพรวมของอาชญากรรมที่ต่อเนื่องและมีรูปแบบการลงมือที่ชัดเจนซึ่งช่วยอุดช่องโหว่ในกรณีที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บางอย่างอาจเลือนลางไปตามกาลเวลาเพื่อต่อสู้คดีทนายฝ่ายจำเลยพยายามโต้แย้งว่าอูเมชมีอาการป่วยทางจิตและมีความผิดปกติทางพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
โดยพยายามโยงไปถึงความหมกมุ่นกับการนำชุดชั้นในผู้หญิงมาสวมใส่ เพื่อขอความเมตตาจากศาลให้ลดหย่อนโทษศาลจึงมีคำสั่งให้ส่งตัวอุเมชไปยังสถาบันสุขภาพจิตและประสาทวิทยาแห่งชาติเพื่อรับการประเมินสภาพจิตใจอย่างละเอียดโดยคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้สังเกตพฤติกรรมและสัมภาษณ์เขาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ก่อนจะสรุปผลว่าอุเมชมีระดับชาวปัญญาปกติและมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ในขณะก่อเหตุเขาสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้และมีการวางแผนซ่อนตัวรวมถึงอำพรางคดีอย่างเป็นระบบซึ่งขัดแย้งกับลักษณะป่วยทางจิตที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่เมื่อรายงานทางการแพทย์ยืนยันความเป็นปกติของสภาพจิตใจศาลจึงรับฟ้องดำเนินคดีในข้อหาฆาตกรรมและข่มขืนรวม9คดีหลักเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในลำดับถัดไปในช่วงเช้าของวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2006 ณ ศาลเร่งกระบวนการพิจารณาในเมืองบังกะลอเต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนและประชาชนที่มารอดูการตัดสินคดีประวัติศาสตร์อุเมช เรดดี้ถูกนำตัวเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธผู้พิพากษาเคสุคัญญาเริ่มอ่านคำพิพากษาโดยไล่เรียงพฤติกรรมอันโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นกับจายศรีตั้งแต่การบุกเข้าไปในบ้านช่วงกลางวันการใช้กำลังประทุษร้ายและการกระทำชำเราศพซึ่งเป็นลายเซ็นที่น่าสะพรึงกลัวของเขาศาลระบุว่าพยานหลักฐานทั้งจากพยานบุคคลและผลตรวจ DNA มัดตัวจำเลยไว้อย่างแน่นหนาจนไม่มีข้อสงสัยในความผิดและได้ประกาศให้คดีนี้จัดอยู่ในกลุ่มคดีที่โหดร้ายหาได้ยากยิ่งซึ่งเป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายของอินเดียที่ใช้สำหรับลงโทษประหารชีวิตเท่านั้นเพื่อให้สัดส่วนของโทษเท่าเทียมกับความรุนแรงของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นศาลได้อ่านบทลงโทษอย่างเป็นทางการโดยตัดสินให้ประหารชีวิตอุเมช เรดดี้ในข้อหาฆาตกรรมและข่มขืนนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มโทษจำคุกอีก10 ปีและสั่งปรับเงินจำนวน 25,000 รูปีสำหรับข้อหาชิงทรัพย์เครื่องประดับจากตัวเหยื่อหลังสิ้นเสียงประกาศบทลงโทษอุเมชพยายามส่งเสียงขอความเมตตาต่อศาลเป็นครั้งสุดท้ายเขาอ้างด้วยน้ำเสียงสั่นเครือต่อหน้าผู้พิพากษาว่าตนเองยังมีภาระต้องกลับไปดูแลแม่ที่ชราและกำลังป่วยหนักอยู่ด้วยโดยขอให้ศาลลดโทษเหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิตแทนการประหารเพื่อขอโอกาสในการกลับไปทำหน้าที่ลูกอย่างไรก็ตามผู้พิพากษาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำร้องขอนั้นเนื่องจากพฤติกรรมในอดีตที่เขาเคยหลบหนีการคุมขังมาแล้วหลายครั้งและความโหดร้ายของอาชญากรรมที่กระทำต่อผู้หญิงหลายรายในหลายรัฐทำให้ศาลเชื่อว่าเขาเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงเกินกว่าจะได้รับความเมตตาใดๆทันทีที่คำพิพากษาประหารชีวิตถูกประกาศออกมาครอบครัวของจายศรีที่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีต่างพากันหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจพวกเขาต้องแบกรับความทุกข์ระทมและต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมานานกว่า8 ปีนับตั้งแต่เกิดเหตุในปี 1998 พี่ชายของเหยื่อกล่าวต่อสื่อมวลชนที่หน้าศาลว่าแม้ชีวิตของน้องสาวจะไม่มีวันกลับคืนมาได้แล้วแต่ความยุติธรรมในวันนี้ช่วยปลดภาระทางใจที่หนักอึ้งออกไปได้พยานปากสำคัญอย่างสุเรศที่เคยเผชิญหน้ากับอุเมชในวันเกิดเหตุและต้องทนอยู่กับความรู้สึกผิดมานานก็ได้มาร่วมรับฟังคำตัดสินและแสดงออกถึงความโล่งใจที่เห็นฆาตกรตัวจริงได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมายที่ควรจะเป็นความยุติธรรมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะของครอบครัวจายศรีเท่านั้นแต่ยังเป็นการปิดฉากความเจ็บปวดที่ค้างคามานานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทุกคนข่าวการตัดสินโทษประหารชีวิตแพร่กระจายไปทั่วรัฐกรณาตกะอย่างรวดเร็วโดยสื่อมวลชนกระแสหลักได้ขนานนามเขาซ้ำๆในทุกหัวข้อข่าวว่าอสูรกายแห่งบังกะลอเพื่อย้ำถึงความโหดเหี้ยมที่เขาทิ้งไว้ในใจของคนในเมืองพยานคนอื่นๆที่เคยรอดชีวิตจากการทำร้ายของเขาต่างแสดงความยินดีที่ฝันร้ายนี้จบลงเสียทีสังคมอินเดียในขณะนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมที่ใช้เวลานานนับทศวรรษนับตั้งแต่การจับกุมครั้งแรกแต่คำตัดสินครั้งนี้ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะอาชญากรที่พยายามท้าทายกฎหมายด้วยการหลบหนีซ้ำซาก
ข้อมูลอาชญากรรมของเขาถูกนำไปเป็นกรณีศึกษาถึงความบกพร่องของระบบควบคุมผู้ต้องหาที่ยอมปล่อยให้คนร้ายที่อันตรายขนาดนี้สามารถก่อเหตุได้ยาวนานหลายปีและผ่านมือตำรวจหลายท้องที่โดยไม่สามารถหยุดยั้งได้ในทันที หลังเสร็จสิ้นการพิจารณาคดีอุเมชถูกเคลื่อนย้ายออกจากเรือนจำกลางบังกะลอภายใต้การคุ้มกันของเจ้าหน้าที่ติดอาวุธครบมือเพื่อมุ่งหน้าไปยังเรือนจำฮินดัลกาในเมืองเบลากาวีเขาถูกใส่โซ่ตรวนที่ข้อเท้าและข้อมือตลอดเวลาเพื่อป้องกันการหนีคุกที่ช่ำชองซึ่งเคยทำสำเร็จมาแล้วถึง4 ครั้งการควบคุมตัวในครั้งนี้เป็นไปอย่างเข้มงวดที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยเขาถูกแยกขังในห้องขังเดี่ยวเฝ้าโดยผู้คุม3 ผลัดในขณะเดียวกันทีมทนายความของเขาได้เตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงรัฐกาณาตกะทันทีตามสิทธิพื้นฐานของจำเลยในคดีโทษประหารชีวิตที่กำหนดให้มีการพิจารณาทบทวนโดยศาลที่สูงกว่าเสมอซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทางกฎหมายที่ยืดเยื้อต่อไปในอนาคตท่ามกลางสายตาของประชาชนที่เฝ้ารอดูการบังคับใช้กฎหมายสูงสุดต่อฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ในปี 2010 ทนายความของอุเมชเริ่มต้นกระบวนการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงสุดแห่งอินเดียเพื่อคัดค้านคำพิพากษาประหารชีวิตจากศาลสูงรัฐกาณาตกะโดยมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้ในประเด็นเรื่องสุขภาพจิตเป็นหลักทนายความพยายามเสนอหลักฐานว่าการกระทำของเขามีรากฐานมาจากความผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอาการหลงไหลในวัตถุและความต้องการทางเพศที่ผิดปกติซึ่งควรได้รับการบำบัดรักษาในฐานะผู้ป่วยมากกว่าการลงโทษด้วยการประหารชีวิตศาลสูงสุดได้รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาและมีคำสั่งระงับการบังคับคดีประหารชีวิตไว้ชั่วคราวเพื่อตรวจสอบสำนวนคดีทั้งหมดอีกครั้งในช่วงปี 2011 การต่อสู้ในชั้นศาลเริ่มขยายขอบเขตไปสู่ข้อถกเถียงเรื่องความล่าช้าในกระบวนการยุติธรรมซึ่งกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทนายความนำมาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อขอลดโทษพวกเขาชี้ให้เห็นว่าการจองจำอูเมชในแดนประหารภายใต้สภาวะความกดดันสูงสุดเป็นเวลานานหลายปีถือเป็นการทารุณกรรมทางจิตใจที่เกินกว่าขอบเขตของกฎหมายโดยหยิบยกข้อโต้แย้งว่าความล่าช้าในการตัดสินคำร้องขออภัยโทษหรือการพิจารณาคดีที่ลากยาวควรเป็นเหตุผลเพียงพอในการเปลี่ยนโทษประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตแทนสถานการณ์นี้สร้างแรงกดดันต่อระบบกฎหมายของอินเดียเป็นอย่างมากเนื่องจากสังคมเริ่มตั้งคำถามถึงสิทธิของผู้ต้องขังที่ก่อคดีสะเทือนขวัญต่อเนื่องในขณะที่ครอบครัวของเหยื่อต่างแสดงความไม่พอใจที่กระบวนการยุติธรรมที่ยังไม่สามารถมอบบทสรุปสุดท้ายให้กับพวกเขาได้เสียทีระหว่างที่การพิจารณาคดีในศาลฎีกายังคงดำเนินต่อไปอุเมชถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางฮินดันกาในเมืองเบลาการีเขาเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในเรือนจำด้วยการใช้ทักษะเดิมจากการเป็นตำรวจให้เกิดประโยชน์โดยได้รับมอบหมายให้ช่วยงานธุรการเล็กๆน้อยๆของเรือนจำเนื่องจากเขามีความรู้ด้านระเบียบราชการและอ่านออกเขียนได้ดีพฤติกรรมของเขาสงบเสงี่ยมและเคร่งครัดต่อระเบียบวินัยอย่างมากเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือในห้องสมุดเรือนจำและเขียนจดหมายติดต่อกับครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเขตจิตราธุรคาพฤติกรรมที่ดูสุภาพและไม่มีประวัติการใช้ความรุนแรงกับนักโทษคนอื่นเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้ภาพลักษณ์ของเขาในคุกดูขัดแย้งกับประวัติอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมในอดีตเดือนกุมภาพันธ์ปี 2011 ศาลสูงสุดของอินเดียภายใต้การนั่งบัลลังก์ของผู้พิพากษา B.S. ชาวหารและผู้พิพากษาสวตันเตอร์กุมารได้มีคำวินิจฉัยยืนยันโทษประหารชีวิตในคดีของใจยศรีมราดิสุบบยาอีกครั้งโดยศาลระบุว่าการกระทำของเขามีลักษณะโหดร้ายทารุณเข้าข่ายคดีที่หาได้ยากซึ่งไม่สามารถลดหย่อนโทษได้อย่างไรก็ตามอุเมชก็ยังไม่ยอมแพ้และขอใช้สิทธิทางกฎหมายครั้งสุดท้ายด้วยการยื่นคำร้องทบทวนคำพิพากษาในช่วงปี 2012 การยื่นคำร้องนี้ส่งผลให้กระบวนการประหารชีวิตต้องชะลอออกไปอีกหลายปีเนื่องจากมีคดีค้างคาในศาลฎีกาเป็นจำนวนมากทำให้ตลอดช่วงปี 2013 ถึงปี 2015 เขาจึงยังคงถูกคุมขังอยู่ในสถานะนักโทษประหารที่รอคอยการชี้ขาดครั้งสุดท้ายท่ามกลางการเฝ้าติดตามของสื่อมวลชนที่คอยรายงานความเคลื่อนไหวของคดีนี้อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงปี 2014 ถึงปี 2015 อูเมชเริ่มใช้เวลาในเรือนจำไปกับการศึกษาข้อกฎหมายเพิ่มเติมเพื่อหาช่องทางสู้คดีด้วยตัวเองควบคู่ไปกับทีมทนาย
เขาเริ่มส่งคำร้องขอข้อมูลเกี่ยวกับสถานะสุขภาพจิตของตนเองในอดีตมาประกอบการพิจารณา โดยพยายามสร้างน้ำหนักให้เห็นว่าพฤติกรรมในวัยเด็กและการทำงานในกรมตำรวจมีส่วนผลักดันให้เกิดอาการป่วยทางจิต การเคลื่อนไหวในชั้นศาลของเขาส่งผลให้เกิดการเลื่อนนัดพิจารณาบ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งหมายถึงการต่อลมหายใจในเรือนจำออกไปเรื่อยๆ ท่ามกลางการรอคอยของสาธารณชนที่เริ่มเหนื่อยหน่ายกับความยืดเยื้อของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์รัฐกรณาตกะ ช่วงปี 2016 ทนายความชุดใหม่ของอูเมช เรดดี้เริ่มยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอลดหย่อนโทษประหารชีวิต โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นสุขภาพจิตของนักโทษเป็นหลัก ข้อมูลจากทีมกฎหมายระบุว่าอูเมชมีอาการป่วยทางจิตเวชเรื้อรังมานาน และมีพฤติกรรมที่ผิดปกติมาตั้งแต่เด็ก การนำเสนอรายงานทางการแพทย์ต่อศาลมีการระบุถึงสภาวะความบกพร่องทางจิตที่ส่งผลต่อการควบคุมแรงขับทางเพศและการแสดงออกที่รุนแรงซึ่งทนายความโต้แย้งว่าสภาพจิตใจที่ไม่ปกติของเขาควรได้รับพิจารณาเป็นปัจจัยบรรเทาโทษการถกเถียงในชั้นศาลมุ่งประเด็นไปที่หลักการมนุษยธรรมและข้อกฎหมายสากลที่ระบุว่ารัฐไม่ควรบังคับใช้โทษประหารชีวิตกับบุคคลที่มีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงและถาวรซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนทิศทางการสู้คดีจากการปฏิเสธความผิดมาเป็นการร้องขอความเมตตาทางสุขภาพแทนประเด็นความล่าช้าในกระบวนการพิจารณาคำร้องขออภัยโทษกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางเทคนิคที่ทนายความนำมาสู้คดีในศาลฎีกาศาลพบข้อมูลว่าคำร้องขออภัยโทษที่อูเมชยื่นตามขั้นตอนกฎหมายถูกปล่อยทิ้งไว้ในกระบวนการของทางราชการนานกว่า 2 ปีโดยไม่มีการดำเนินการตัดสินใจหรือแจ้งผลตอบกลับอย่างเป็นทางการกฎหมายของอินเดียมีบรรทัดฐานระบุว่าความล่าช้าที่มากเกินไปในการตัดสินความเป็นตายของนักโทษถือเป็นการสร้างความทุกข์ทรมานเกินกว่าเหตุและขัดต่อสิทธิขั้นพื้นฐานทนายความจึงใช้ข้อเท็จจริงนี้ร้องขอให้ศาลเปลี่ยนโทษประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตตามแนวทางคำพิพากษาในคดีอื่นๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ความเคลื่อนไหวทางกฎหมายเพื่อขอลดโทษให้อูเมชก่อให้เกิดกระแสความขัดแย้งอย่างรุนแรงในสังคมกลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายแห่งออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนการลดโทษโดยอ้างหลักสากลเรื่องการไม่ประหารผู้ป่วยจิตเวชแต่ในทางตรงกันข้ามครอบครัวของเหยื่อต่างออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างหนักโดยเฉพาะลูกชายของจยศรีที่ออกมาเรียกร้องต่อสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่องว่าความยุติธรรมควรเกิดขึ้นจากการคงโทษประหารชีวิตไว้เท่านั้นเขาเน้นย้ำถึงความโหดร้ายที่แม่ของเขาได้รับและความล่าช้าของรัฐไม่ควรถูกนำมาเป็นเครื่องมือให้คนผิดรอดพ้นจากผลกรรมสื่อท้องถิ่นรายงานข่าวความกดดันจากทั้งสองฝ่ายอย่างใกล้ชิดเนื่องจากปฏิกิริยาของสาธารณชนสะท้อนถึงความแค้นที่ยังไม่จางหายและความกังวลว่าการลดโทษจะกลายเป็นบรรทัดฐานที่ทำลายความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมขณะที่กระบวนการทางกฎหมายยังคงยืดเยื้ออูเมชในวัยที่อายุมากขึ้นเริ่มมีสภาพร่างกายทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดภายในเรือนจำเขาถูกกักตัวไว้ในแดนขังที่มีมาตรการป้องกันความปลอดภัยสูงสุดและไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตปะปนกับนักโทษทั่วไปเนื่องจากเจ้าหน้าที่เกรงว่าเขาจะถูกทำร้ายจากนักโทษคนอื่นหรือก่อเหตุรุนแรงซ้ำอูเมชอยู่ในห้องขังแคบๆภายใต้การเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดตลอดเวลากิจกรรมส่วนใหญ่ของเขาถูกจำกัดอยู่เพียงในพื้นที่ที่กำหนดและการรอรับฟังความคืบหน้าของคดีผ่านทนายความการรอคอยในความสันโดษและเงียบงันนี้กินเวลานานหลายปีจนเข้าสู่ช่วงปี 2021 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าช่วงที่เขาเคยใช้ชีวิตอย่างอิสระภายนอกเรือนจำสภาพร่วงโรยตามวัยและการถูกตัดขาดจากสังคมทำให้เขากลายเป็นเพียงนักโทษสูงวัยที่รอคอยคำพิพากษาสุดท้ายในช่วงปลายปี 2021 สถานะทางกฎหมายของอูเมชยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงในชั้นศาลฎีกาอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับสัดส่วนความรุนแรงของอาชญากรรมเทียบกับสิทธิของนักโทษข้อมูลจากการไต่สวนชี้ให้เห็นว่าอูเมชมีอาการเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงแทรกซ้อนซึ่งทีมแพทย์ของเรือนจำต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
การนำเสนอพยานหลักฐานใหม่เกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ในห้องขังเดี่ยวที่กินเวลานานหลายปี ถูกนำมาอ้างเป็นปัจจัยที่ซ้ำเติมอาการทางจิตให้รุนแรงขึ้น แม้จะมีการเรียกร้องจากฝ่ายสิทธิมนุษยชน แต่หน่วยงานอัยการยังคงยืนยันในความโหดร้ายของพฤติกรรมในอดีต ที่เขาเคยกระทำต่อเหยื่อหลายสิบราย เพื่อค้านการลดโทษ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2022 ศาลสูงสุดแห่งอินเดียได้อ่านคำวินิจฉัยลดโทษประหารชีวิตของอูเมช เรดดี้ให้เหลือเพียงการจำคุกตลอดชีวิต เหตุผลสำคัญในการตัดสินครั้งนี้มาจากการพิจารณาเรื่องความล่าช้าในขั้นตอนธุรการของการพิจารณาคำร้องขออภัยโทษ ซึ่งใช้เวลานานเกินสมควรถึง 9 ปี 3 เดือน นับตั้งแต่มีการยื่นเรื่องไปยังผู้ว่าการรัฐและประธานาธิบดีอินเดีย จนกระทั่งมีการยกคำร้องในปี 2013 ศาลระบุว่าการปล่อยให้นักโทษรอคอยความตายภายใต้สภาวะจิตใจที่ถูกกดดันจากความล่าช้าของรัฐ ถือเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามศาลได้กำหนดเงื่อนไขพิเศษแนบท้ายคำตัดสินโดยระบุว่าอูเมชจะต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตเป็นเวลาอย่างน้อย 30 ปีเต็มโดยห้ามลดหย่อนโทษและเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะครบกำหนดเวลาดังกล่าวในปัจจุบันอูเมชยังคงถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำกลางภายใต้การรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดเขาถูกแยกกักบริเวณอยู่ในแดนความมั่นคงสูงซึ่งเป็นห้องขังเดี่ยวที่ไม่มีการอนุญาตให้ปะปนกับนักโทษทั่วไปเพื่อป้องกันการทำร้ายร่างกายหรือการวางแผนหลบหนีที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้วหลายครั้งในอดีตเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดสอดส่องภายในห้องขังตลอด 24 ชั่วโมงและมีการตรวจตราอย่างเข้มงวดทุกชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่ติดอาวุธปัจจุบันเขาอยู่ในวัย 50 ปลายๆและสภาพร่างกายเริ่มเสื่อมถอยไปตามวัยแต่ยังไม่มีรายงานเรื่องอาการเจ็บป่วยร้ายแรงที่ต้องเข้ารับการรักษาพิเศษตลอดระยะเวลาหลายปีในคุกอูเมชได้ยื่นคำร้องต่อศาลในประเด็นย่อยต่างๆหลายครั้งเพื่อขอรับสิทธิในการลาพักโดยอ้างเหตุผลเรื่องสุขภาพและการเยี่ยมญาติที่ชราภาพแต่คำร้องทั้งหมดถูกยกเลิกโดยอ้างถึงพฤติกรรมในอดีตที่เป็นอันตรายต่อสังคมและความเสี่ยงสูงในการหลบหนีการตัดสินของศาลสูงสุดในปี 2022 ถือเป็นจุดสิ้นสุดของการต่อสู้ทางกฎหมายที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2 ทศวรรษและเป็นการยืนยันว่าเขาจะไม่ได้รับอิสรภาพกลับคืนมาอีกเลยแม้ในวัยชราคดีของอูเมช เรดดี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อระบบยุติธรรมของอินเดียจนเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยภายในสถานีตำรวจและการคุ้มกันนักโทษที่กลายเป็นบทเรียนสำคัญในหลักสูตรการฝึกอบรมตำรวจของรัฐนอกจากนี้การลดโทษประหารชีวิตของเขาได้กลายเป็นกรณีตัวอย่างที่บีบบังคับให้อินเดียต้องเร่งปรับปรุงกระบวนการพิจารณาคำร้องขออภัยโทษให้มีความรวดเร็วขึ้นเพื่อไม่ให้อาชญากรต่อเนื่องรายอื่นสามารถใช้ช่องโหว่เรื่องความล่าช้ามาเป็นเหตุในการขอลดโทษได้อีกชื่อของเขายังคงถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลของสำนักงานทะเบียนอาชญากรแห่งชาติในฐานะหนึ่งในอาชญากรที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งและยังเป็นกรณีศึกษาสำคัญในด้านนิติวิทยาศาสตร์และการใช้หลักฐาน DNA ในการมัดตัวผู้กระทำความผิดในคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานชัดเจนและอูเมช เรดดี้ยังคงเป็นชื่อฆาตกรต่อเนื่องที่ชาวเมืองจะจดจำด้วยความหวาดกลัวและใช้เป็นเครื่องเตือนใจถึงภัยมืดที่แฝงอยู่ในเครื่องแบบไปตลอดกาลถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องย้อนรอยข่าวดังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคดีสำคัญที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังใหม่ในคดีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ